สวัสดีค่ะสวัสดีครับตีสิบเดย์ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านห่วงจุ้ยสุดเฟี้ยวเปรี้ยวซ่าที่เธอกล้าการันตีว่าถ้าดูแล้วไม่แม่นไม่คิดเงินจริงเหรอคุณอาขอบคุณอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ให้ทักเฟ้นเลยนะอ้าวได้เลยโอ้ยดีอ่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะต้องบอกว่าชีวิตของเธอคนนี้เต็มไปด้วยสีสันไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับผีได้ตั้งแต่ยังเด็กๆรวมถึงการไปทำงานไม่รู้งานอะไรที่ทำให้เธอสามารถหารายได้ได้ถึง2 ล้านเหรียญ2 ล้านเหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ60 ล้านบาทที่สำคัญก็คือน้อยคนนะที่จะรู้ว่าเธอคือทายาทหมอยาและเกจิชื่อดังแห่งเมืองชลบุรีอีกด้วยเรื่องราวของเธอน่าสนใจครับขอเชิญท่านพบกับคุณอ๋อสุภรัตน์จงรุ่งเรืองสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณอ๋อครับสวัสดีครับเปรี้ยวซ่าจริงๆนะแค่แต่งตัวนี่ก็เปรี้ยวแล้วนี่เรียบร้อยแล้วค่ะปกติถ้าไปนุ่งขาสั้นทำงานอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะทำอยู่กลับมาเมืองไทยทำงานอยู่ TCC ค่ะออกใกล้ๆตรงนี้เองตึกเอ็มพายค่ะโอ้โหตรงข้ามเองเดินสี่แยกข้ามสี่แยกไปก็ถึงแล้วจริงหรือเปล่าที่ว่าเห็นผีตั้งแต่เด็กกันเนี่ยฮะก็ถ้าเรียกว่าเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นก็น่าจะใช่ค่ะที่เมื่อกี้พูดว่าไม่เรียกผีเพราะมันมีหลายอย่างที่มันไม่ใช่ผีจริงๆแล้วทุกที่มีค่ะทุกที่มีแปลว่าในนี้ก็มีตอนนี้มีอยู่ตรงไหนครับก็เยอะนะคะแต่ส่วนใหญ่เขาไม่มายืนกับเราหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเขายืนเราจะป่วยส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ห่างจากเราพอสมควรเพราะไม่งั้นเขาก็ก่อกรรมอะค่ะใช่ค่ะคือมันเป็นความคิดของมนุษย์ที่ว่าถ้ามีเจ้าที่ผีเข้าไม่ได้ไม่จริงไม่จริงค่ะคือโดยปกติสถานที่แต่ละสถานที่มันจะมีดวงวิญญาณที่ตายที่นั่นดวงวิญญาณที่อยู่ที่นั่นเราก็ดวงวิญญาณที่ถูกให้มาทำงานที่นั่นดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามันก็ไม่ได้มีอันเดียวแต่ทำไมไม่ใช่ทุกที่ที่จะมีคนเจอคือต้องพูดอย่างนี้ค่ะไม่ได้เห็นผีเหมือนที่คนส่วนใหญ่พูดว่าเห็นผีเพราะว่าถ้าคุณเดินผ่านรถเก่าๆแล้วคุณบอกว่าเนี่ยมีผีนั่งอยู่คำถามที่ต้องถามกลับคือผีปัญญาอ่อนปะทำไมผีต้องไปอยู่ในนั้นน่ะคือถ้าผีสามารถเดินทางไปได้ทั่วโลกออกไปดาวดวงอื่นได้ด้วยถ้าเราตายผีคือคนถ้าเราตายแล้วเราสามารถทำอย่างนั้นเราจะอยู่กับที่ปะเราก็จะเที่ยวแล้วอะไรทำให้เราคิดว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้ประมาณว่าผีเหาะเหินเดินอากาศได้ผีไม่มีตัวตนนะคะผีไม่มีร่างคือเขาไม่มีกายหยาบพอเขาไม่มีกายหยาบนั่นหมายความว่าเขาจะไปที่ไหนมันไวกว่าแสงอยู่แล้วแค่คิดก็ไปแล้วคำถามคือถ้าเขาทำแบบนั้นได้จริงๆอย่างที่ทุกคนพูดแล้วเขาจะมายืนอยู่บนศาลาวัดหรือเขาจะมายืนอยู่ในบ้านเราทำไมเขาไม่ไปที่อื่นที่มันดีกว่านี้ถูกแต่ว่ามันอาจจะเป็นซากรถที่เขารักเสียชีวิตที่นั่นเสียชีวิตที่รักของเขามันจะมีดวงวิญญาณสักกี่ดวงหรือมนุษย์สักกี่คนที่เอาจิตไปผูกกับสิ่งนั้นในเวลาที่ตัวเองตายไม่ทราบไม่เถียงนะกับการที่มีเพราะว่าก็เจอผ้าบางชนิดมีดวงวิญญาณที่ยังผูกพันใช้คำนี้แต่มันไม่ใช่ทุกผืนและมันไม่ใช่ทุกสิ่งนึกออกปะจริงหรือเปล่าที่เขาว่า3 วัน 7 วันคนที่ตายจะกลับบ้านจะรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยเราเสียชีวิตแล้วเราต้องกลับบ้านหรือบางคนบอกว่าไม่รู้ตัวอธิบายง่ายๆอย่างนี้เนาะเวลาเราเกิดใหม่เด็กเกิดใหม่อะค่ะเขารับรู้อะไรบ้างเขารับรู้แค่ว่าเริ่มมองเห็นแสงเริ่มอยู่แบบนั้นผีก็เหมือนมนุษย์เราแค่เปลี่ยนฟอร์มจากร่างนี้ไปสู่ที่ไม่มีกายหยาบนั่นหมายความว่าเวลาของโลกมนุษย์1 ชั่วโมงเท่ากับเขา7 วันนั่นหมายความว่าใน7 วันนั้นของเขามันคือ1 ชั่วโมงเขานะเขาต้องรับให้ได้ก่อนว่าณตอนนี้ฉันเปลี่ยนสถานะดังนั้นเนี่ยเวลาบอกว่าดวงวิญญาณจะกลับไปมันไม่จริงไงคือเวลาเราบอกว่าตายตรงนี้แล้วต้องมีคนมาเชิญถึงจะไปจริงเหรอแล้วคุณมีศักดิ์และสิทธิ์อะไรไปเชิญเขาอะคุณเป็นอรหันต์เหรอคุณผิดศีลปะคุณมีศักดิ์และสิทธิ์อะไรไปสั่งผีมนุษย์ถึงขอแล้วไม่เคยได้ไงเพราะว่าถามคำถามเราไปขอในสิ่งที่เขาไม่มีอย่างเอาง่ายๆเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะเราไหว้พระพุทธเจ้าเราเดินเข้าไปแล้วเราบอกว่าขอให้เรารวยคำถามคือพระราหุลน่ะเป็นลูกขอพ่อยังให้บวชอะแล้วคุณเป็นใครอะพระพุทธเจ้าพูดเลยว่าการมีเงินการมีทรัพย์สมบัติการมียศศักดิ์คือมารอยู่ๆเราเดินเข้าวัดแล้วเราบอกเราขอสิ่งนี้คุณว่าเขาจะให้เราปะแต่เรากำลังพูดถึงตอนนี้
คุณอ๋อกำลังพูดถึงกายหยาบ ใช่ ใช่ แล้ว อ๋อ เมื่ พูดถึ อง สิ่งที่ ผี ไปแล้วมันกลายเป็นจิต เรากำลังพูดถึงวิญญาณใช่หรือไม่ อืม ใช่ อ่ะ ถ้ามนุษย์เรียกว่าคนที่ตายแล้วจะเปลี่ยนเป็นวิญญาณนะคะ แต่ว่าออกก็ต้องบอกงี้ว่าในภพอีกภพหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่เอางี้เราเรียกว่าอะไรบ้างเราเรียกเทวดา ค่ะ เราเรียกว่าเทพ เราเรียกว่าผี เราเรียกว่าปีศาจ หรือเรียกว่าพูด และเราก็เรียกว่าพูด อ่ะ คำถามคือทั้งหมดเนี้ยในสายตามนุษย์ มันคือสิ่งที่มองไม่เห็นหมดเลยนะ ถูกต้อง แล้วเรา เราไม่ รู้ได้ เห็น ไง เลย ว่าเขาต่างกัน เพราะฉะนั้น อืม มันจะมีคำถามไงฮะ อืม ว่าตกลงวิญญาณมีจริงหรือไม่ วิญญาณมีจริงค่ะ100% วิญญาณมีจริง100% ใช่ค่ะ เพราะ วิ ฉะนั้ ท น ยาศาสตร์พิสูจน์แล้วด้วย และวิญญาณก็คือผีนั่นเอง ใช่ค่ะ อ่ะ อืม โอเค แต่วิญญาณบางวิญญาณเมื่อตายอาจจะไม่ได้เป็นแค่ผี บางคนนะคะถ้ามีจิตที่หยาบมากๆ ก็เป็นได้มากกว่าผี ที่มนุษย์อาจจะเรียกว่าปีศาจอสุรกายเราก็เป็นได้ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆ เป็นวิญญาณที่นิสัยไม่ดี อืม ใช่ค่ะ มีก็เรียกอะไร ทำกรรมมาเยอะ เก่งมาเลยเกเร ใช่ ทำกรรมมาเยอะ ใช่ เอา หรือ ละ หรือดวงวิญญาณที่ตายแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สมควรตาย แต่เขาต้องตาย อ่า เขาก็จะเจ็บแค้น แล้วเขาก็จะเริ่มทำร้าย อันนั้นจิตใจไม่ดีแล้วนิสัยไม่ดี นั่น แล้ว คือแต่เขาต้องมีจิตที่แค้นมากๆนะคะ อ่า อืม เอาละ พี่อ๋อเริ่มเห็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ คือต้องบอกว่าตอนเด็กๆไม่รู้หรอกค่ะ เราเห็นแล้วเราก็ไม่รู้คือไปบ้านเพื่อน นั่นเป็นหนแรกเลยที่รู้เลยว่าคือผี อืม ไปบ้านเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ขึ้นไปหยิบของบ่นแล้วก็นั่งคุยกับคุณยายที่บ้านเขา แล้วก็นั่งเมาส์มอยอยู่ประมาณ5 นาที 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเดินออกมา ก็บอกเพื่อนบอกว่ายายแกโคตรน่ารักเลย แล้วเพื่อนก็หันมามองหน้าเราแล้วพูดว่า บ้านกูไม่มีคนแก่ อืม แล้วเมื่อกี้คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมาคุยเรื่องอะไร ตอนนั้น อ๋อคุณยายก็ถามว่ามาทำไมกินข้าวหรือยังอะไรคือเหมือนคนปกติเลยค่ะ อ๋อ อ๋อก็เลยไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นผีอีกอย่างอ๋อไม่ได้กลัวผีไงเพราะว่าตั้งแต่เล็กอยู่กับกงเนาะก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอะ ทำไมถึงไม่กลัวอยู่กับอากงเด็กๆไม่ค่อยมีใครไม่กลัวผีหรอกฮะ ไม่ค่ะ แล้วทำไมคุณ ชินนะ ชิน คืออ๋อเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเห็นเยอะไงอย่างอากงเนี้ย ถ้าไปอ่านประวัติอากงอะอากงนั่งสมาธิแล้วลอยขึ้นจากพื้นเนี่ยอ๋อก็เห็นแล้วก็จะว่าแล้วก็เห็นแม่ไงแม่ก็ทำก็โตมาเป็น อากงคือนั่งสมาธิและสามารถลอยขึ้นมาจากพื้น ใช่ ได้ ค่ะ ช้า ใช่ค่ะ ๆ แล้วก็ลอยอยู่อย่างนั้น ใช่ค่ะ เหมื อา อน กงทำประหลอดเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้ประหลอด เดี๋ยวเราจะได้คุยกันถึงเรื่องนี้นะฮะ แปลว่าการที่พี่อ๋อเห็นอะไรแบบเนี้ยเกิดจากการนั่งสมาธิ พี่อ๋อต้องตอบงี้ไม่โกหกอะเนาะก็คือไม่รู้จริง ๆ ว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าจริง ๆ เรานั่งสมาธิตั้งแต่เด็กก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าจิตเราคือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาคนพูดว่านั่งสมาธิจิตต้องนิ่ง เราไม่ได้นิ่งตลอดเวลา24 ชั่วโมงอะเราก็เลยไม่รู้ว่าบางครั้งอะเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้นิ่งทำไมเราเห็น อืม นึกออกใช่ปะอ๋อก็เลยไม่รู้ว่าทำไมอ๋อถึงเห็น อันนี้ไม่รู้จริง อืม อืม เขาบอกว่ามันเหมือนวิทยุมีเครื่องส่ง แล้วก็เรามีเครื่องรับที่บังเอิญจูนมาอยู่ในคลื่นเดียวกัน90.0 สมมติเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ เราก็ส่งมา 90.0 เมกะเฮิรตซ์เราหมุนไปเจอ 90.0 เมกะเฮิรตซ์ ก็เล รั ย บ เจอ ได้ อ๋อว่าสำหรับอ๋อมันเหมือนเวลาอ๋อดูคนนะคะ โทษนะคะอ๋อขออนุญาตอย่างของแพทอย่างเงี้ยแพทมีลูกเมื่อกี้มีคนบอกอ๋อว่าแพทมีลูกซึ่งอ๋อยังไม่เคยเจอเนาะ อืม คืออ๋อต้องบอกว่าเด็กคนนี้จะหน้าเหมือนแม่ แต่ว่าเขาจะนิสัยอะบางจุดจริง ๆ เขาจะต้องเหมือนพ่อคือเขาจะเป็นเด็กที่เงียบเขาเป็นเด็กแอคทิวิตี้เพราะแม่เป็นคนสอนมา แต่โดยพื้นฐานนิสัยอะเขาเป็นเด็กที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ยิ่งโตขึ้นเท่าไหร่เขาจะยิ่งพูดน้อยลงขึ้นเท่านั้น คือเนี่ยเวลาอ๋อเห็นมนุษย์อ่ะอ๋อเห็นในรูปแบบที่ไม่ได้มองอ๋อไม่ได้เห็นมนุษย์เหมือนที่เป็นมนุษย์ แล้วครับ ล่างนึกออกปะ เอา คือเวลามนุษย์เราเกิดมาค่ะหลายภพชาติ ดวงจิตยังคงเป็นดวงเดิม พื้นฐานนิสัยก็จะเป็นเหมือนเดิมเขาเป็นเด็กที่อย่างเขาเป็นเด็กที่ถ้าเขาสนใจเขาก็จะจำได้เลย แต่ถ้าไม่สนใจเนี่ยคือถามเถอะสอนไปแป๊บกี่ดีเดี๋ยวมันก็ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตะกี้อ๋อเดินเข้ามานี่เจอน้องเรซซิ่ง ไม่เจอ หรืยังรับ ค่ะ ยังไม่เจอเหรอครับ ยังไม่เคยเห็นเลย แต่ ค่ะ คงเห็นในทีวีบ้างละมั้ง ไม่เคยค่ะอ๋อไม่ดูทีวี อ๋อโอเคจบ ต่อครับนี่น่าจะมีเรื่องถามอีกเยอะ มีพี่อ๋อเห็นแพทเห็นคุณอ๋อมีพี่อ๋ออยากทักอะไรแพทไหมคะ อ่ะ มีอะไรที่พี่อ๋อเห็นแล้วอยากทักอีนี่จังเลยมีไหมคะ คือถ้าถามอ๋ออ่ะอ๋อมองว่าแพทย์เป็นคนที่พอรักใครอ่ะแพทย์รัก
อย่างคุณวิทยาวัฒน์เขาจะมีโลกส่วนตัวสูงมาก แล้วเขาจะไม่ชอบคืออ๋อต้องขออนุญาตก่อนเนาะเพราะว่า เชิ จ ญเลย ริง ฮะ ๆแล้วการที่อ๋อมีกุญแจไม่ได้หมายความว่าอ๋อจะไขทุกคนเนาะ คืออย่างคุณวิทยาวัฒน์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความ privacy สูงมาก แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัว แต่ส่วนของแพทย์อะแพทย์เป็นคนที่ทุกคนพูดว่าแพทย์เป็นคนเปิด แต่พี่อ๋อบอกได้เลยนะว่าในวันที่แพทย์ fail อะแพทย์กลับไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ไม่เข้าใจในหลาย ๆ อย่างว่าทำไมฉันถึงทำแบบนี้ทำไมฉันถึงเป็นแบบนั้น แล้วทำไมฉันทำทุกอย่างเพื่อทุกคนแล้วทำไมฉันยังต้องเจออย่างนี้ ตรงไหมใช่ คือ เลย มันจะมีโมเมนต์ที่แพทย์เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อย ๆ แล้วที่สำคัญพี่อ๋อต้องพูดว่าถ้าถามพี่อ๋อนะ แพทย์พยายามทำตัวให้เข้มแข็ง แต่ถ้าพี่อ๋อเป็นคนรู้จักกับแพทย์พี่อ๋อจะพูดกับแพทย์ว่ามนุษย์เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งทุกเรื่อง อีกกรณีหนึ่งแพทย์ต้องยอมรับว่าแพทย์กำลังร้องหา คือแพทย์แค่อยากหาใครสักคนที่เข้าใจ ใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นในวันที่เราเฟล แต่แพทย์ลืมนึกไปว่ามนุษย์ทุกคนน่ะมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์ สุดท้ายทุกคนจะเห็นแก่ตัว ดังนั้นในวันที่แพทย์อยากได้ มันจึงไม่มีใครอยู่ตรงนั้น สิ่งเดียวที่แพทย์จะได้มาคือตัวแพทย์คนเดียว ไม่ใช่คนอื่น วันใดที่แพทย์รู้ว่านี่คือฉันเป็นคนเดียวที่ช่วยตัวเองได้ แม้กระทั่งลูกก็ไม่ใช่ของเรานึกออกใช่ปะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แพทย์รู้สึกแบบนี้ได้อะวันนั้นอะโลกของแพทย์ถึงจะเกิดขึ้นจริง ถามแทนเขาเลย เขาจะมีตกลงเขาจะมีครอบครัวไหมฮะ จะมีสามีใหม่ไหมครับ กงล้อของมนุษย์อะค่ะ มันคือกงล้อเดิม เราจะสังเกตว่าเวลาแพทย์เลือกผู้ชาย แต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ แพทย์จะเลือกสไตล์เดิม สุดท้ายเวลามีปัญหาก็เรื่องเดิมๆมันไม่เคยเปลี่ยนต่อให้เปลี่ยนคน แต่ปัญหามันจะเป็นเรื่องเดิม เขาเรียกสเปคไง อ่า ถูกไหม สเปค สำหรับอ๋อเรียกว่ากรรมค่ะ เออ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  เราจะต้องยอมรับว่าคือแพทย์อยากให้ใครปกป้อง แพทย์อยากให้คนดูแล แต่แพทย์กลับเป็นช้างเท้าหน้ามาทั้งชีวิตอะแล้วเวลาไม่เอาอะแพทย์ก็จะมีความรู้สึกว่าแพทย์มีเหตุผลเนี่ยแต่สำหรับหลายๆคนเขาก็จะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นหญิงแกร่งแบบนี้มาตลอดชีวิตนะ แต่ แล้ว เขาอยากได้คนมาปกป้องไง ใช่ แต่อย่างที่พี่อ๋อบอกจริงๆ พอถึงเวลาเราก็จะนำตลอด แล้วเราก็รู้สึกว่า โอ๊ย เบื่อตามอยู่นั่นแหละ เออ ก็เทเขา เออเออ แต่จริงๆ แล้วก็เป็นอย่างนั้น อืมอืม คืออ๋อ แต่ชีวิตเขา บอกได้ ดีแน่นอนใช่ไหมฮะ คืออ๋อพูดอย่างนี้ดีกว่า ในอนา ค่ะ คตเลย มนุษย์อะค่ะ มันคำว่าดีสมบูรณ์มันไม่มีอะค่ะ เออ เขามีทุกวันเนี่ยเขามีทุกอย่างละสิ่งเดียวที่เขาอยากได้อะเขาไม่ได้อยากได้ผู้ชายรวยด้วยนะคะอ๋อไม่รู้ว่ามนุษย์คิดยังไง แต่อ๋อบอกได้ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้ว่าก็คือหลายๆ คนชอบพูดว่าดาราต้องหาสามีรวย แต่ในความคิดของอ๋อมองว่าแพทย์ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะแพทย์ไม่แคร์ด้วย จนมาก็ได้ แต่ต้องเข้าใจฉัน ขอให้มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีก็ได้ที่บ้านมีให้แล้ว อาจารย์ คือต้องบอกว่าขอให้เข้าใจ ขอให้เข้าใจฉัน ขอให้อยู่ตรงนั้นเพื่อฉันในวันที่ฉันไม่เหลือใคร แต่เขาไม่เคยได้ตรงนั้นไง ดังนั้นต่อให้หาอีกกี่ครั้งอะด้วยนิสัยเขาอะเขาจะไม่มีวันได้ผู้ชายแบบนั้นไง เพราะถ้าผู้ชายเงียบๆติ่มๆไม่ค่อยพูดอันนี้ก็ไม่เอาไง เอาจู้ เรื่องเยอะเหรอ จี้เลือดเยอะกันนี่แหละเป็นอย่างเงี้ย ใช่ นี่คือแพทเลย คือแพทเลย เป็นคนดูเหมือนง่ายแต่จริงๆ ยากมาก งงตัวเองเหมือนกัน เออ แล้วที่สำคัญชอบผู้ชายที่แบดบอยอะ ไปเห็นอะไรมาหรือเปล่าคุณอ๋อ ไม่หรอกค่ะอ๋อเพิ่งเจอเขาวันนี้จริงๆอ๋อได้ยินชื่อเขาเยอะนานมากแต่อ๋อเพิ่งเคยเจอผลแรกเนี่ยค่ะ เออเลยครับ ใช่อ๋อไม่ได้ดูอ๋อ เก่งนะคะ ได้ยินชื่อเขามามากกว่า 2 ปีอะค่ะ โอ้โห ชอบผู้ชายแบบแบดแต่ก็ไม่ได้แบดมากนะ ไม่ค่ะคำว่าแบดบอยของอ๋อคือเป็นผู้ชายชอบเสี่ยง เป็นผู้ชาย ใช่ ชอบความเสี่ยงชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติผู้ชายที่ชอบความเสี่ยงอะค่ะจะไม่ใช่ผู้ชายที่ stable เขาจะอารมณ์แบบนี้ นึกออกไหมคะ ทีนี้พอเขาเจออารมณ์แบบนี้แพทก็เป็นคนอารมณ์แบบนี้ แล้วมันสวนอะแล้วมันจะไปยังไงอะอ๋อก็มองไม่ออกอะ อันนี้ฟันธงคอนเฟิร์มใช่เลย โอ๊ย เพราะว่าเห็นเขาอยู่ตรงนี้มาเนี่ยนะ ใช่ หลายปี 5 ปี 6 ปีแล้ว นะ ค่ะ 6 ปีก็เห็นเขาอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ ถูกเป๊ะเลยครับทุก ค่ะ คนเลยครับ แล้ว อุ๊ย นางเป็นคนไม่สนใจค่ะ ถ้ารักเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ นางจะรวยกว่านี้เยอะมากค่ะ ถ้าเขาใช้เงินในเพื่อตัวเขาเองบ้าง
อุ้ยร้อนเลยเปลี่ยนเรื่องเลยอุ้ยร้อนเลยอะแอร์ไม่เย็นเหรอ อ้าวข้าวไปเอาพอแล้วนะเดี๋ยวไปดู คุณอาเปลี่ยนแอร์ให้หน่อยอุ้ยร้อนเลยอะ ร้อนก็เนี่ยฮะเป็นเพราะว่าการนั่งสมาธิอย่างที่ถามว่าเป็นเพราะว่าการนั่งสมาธิหรือเปล่าแล้วคุณอ๋อบอกไม่ค่อยแน่ใจว่า คือ เกิด ที่อ๋ จา อก บ การ อก นั่ ว่าง อ๋ ส อ มา ไม่ ธิ แน่ใจเพราะว่าจริง ๆ แล้วว่าอ๋อต้องพูดว่าอ๋อเป็นคนปฏิบัติ แล้วอ๋อยังไม่เก่ง แล้วอ๋อยังไม่ได้ไปถึงจุดที่มนุษย์ส่วนใหญ่บอกว่าไปถึง จริง ๆ แล้วมนุษย์ชอบคิดว่าอภิญญา6เนี่ยคือต้องใกล้โสดาหรืออะไรแล้ว แต่ในความเป็นจริงอะค่ะอภิญญามันเป็นอะไรที่ถ้าเราฝึกเราก็ทำได้ค่ะเอายังไงดีอะเหมือนอ๋ออะอ๋อก่อนลูกจะมาเกิดอ๋อพูดเลยว่าอ๋อจะท้อง แล้วอ๋อบอกเลยว่าอ๋อเห็นว่าลูกอ๋อจะตายยังไง ฮะ คำถามก็คือเอาอย่างแพทย์มีลูกแล้ว หรือคุณวิทยาวัฒน์มีลูกแล้ว ถ้ารู้ว่าลูกตัวเองจะตายยังไง และเรารู้ว่าเรามองเห็นเราจะช่วยลูกไหม ช่วยที่ ช่วย ไม่ได้ค่ะ ฮะ ทำไม มัน อะ ผิดกฎธรรมชาติ เพราะว่าถ้า ไม่ อ๋อ ทำหรือทำไม่ได้ ทำไม่ได้ค่ะ ทำไม่ได้ เพราะว่า โอเค เอาเป็นว่า4 ปีที่แล้วอ๋อบอกทุกคนเลยว่าจะมีโควิดเข้ามา จากนี้ไป มนุษย์จะมีพายุ ที่มนุษย์นึกไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้น เราจะกลับมาเป็นโรคติดต่อ เราจะมีโรคระบาด มนุษย์จะตายเพียงแค่เชื้อไวรัสโง่ๆที่เราเคยดูถูก มนุษย์จะตายเพียงแค่ไข้หวัด ไม่มีใครเชื่ออ๋อ ใช่ แม้กระทั่งลูก ไม่มี คือเมื่อไหรก็ตามที่เราพูดถึงอนาคตที่มันยังไม่มาถึงอะค่ะ ไม่มีใครเชื่อเราหรอกค่ะ อย่างสมมุติว่าถ้าลูกอ๋อจะต้องเดินทางจริง เขามีเหตุต้องไปจริง ๆ เขาหนีไม่ได้เขาต้องไป แต่ แล้วอ๋อ เรา บอกเขาว่าไม่ให้ไปอ๋อจะบอกเขาหรอว่า ถ้าไปจะเกิดอุบัติเหตุแล้วหนูอาจจะพิการหรือหนูอาจจะตาย อ๋อพูดไม่ได้ไง ทำไมถึงจะพูดไม่ ถ้า ได้ พูดอ๋อต้องแลก อืม แล้วนั่นหมายความว่าอ๋อต้องตายแทน ทุกวันนี้ที่อ๋อเป็นมะเร็งก็เพราะเหตุนี้ เพราะแบบนี้อะค่ะอ๋อทำเกินอำนาจที่ควรจะทำ อ๋อไม่ควรเตือน รับกรร แล้ ม วอ๋อ แท ก็ น ท เขา อ๋อ ปีที่แล้วเองอ๋อบอกว่าเดี๋ยวอ๋อไม่กลัวโควิด เพราะโควิดอ๋อดูแลได้ แต่อ๋อบอกได้เลยว่าฝีดาษจะกลับมาอ๋อพูดตั้งแต่2 ปีที่แล้วอะ เฮ้ย จริง ๆ ค่ะ แล้วอ๋อบอกเลยว่าจะมีโรคที่ร้ายแรงและสูญหายไปในอดีตกลับมาอย่างน้อยอีก2 โรคอ๋อพูดมาตลอดค่ะ ต่อจากฝีดาษลิงเหรอคะ หรือว่า ไม่ รวม ค่ะ ฝี หลัง ดาษ จากโควิด หลังจากโควิดตอนนี้มาแล้ว1ก็คือ ใช่ ฝีดาษลิง ใช่ค่ะ เหลืออีก1 เหลืออีก2ค่ะ โลกอนาคตสิ่งเดียวที่พี่อ๋อคิดว่าเราจะควรทำก็คือ 1 ป้องกันตัวเองให้มีภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิของตัวเองอย่าตก ไม่ใช่กาดตกพี่อ๋อพูดถึงภูมิคุ้มกัน เพราะอะไรมันจะไม่ใช่แค่โควิด สิ่งที่เข้ามาอย่างเนี้ยตอนนี้ที่เราเจอก็จะมีการระโรคนะคะ เดี๋ยวจะมีฝีดาษแล้วก็มีโรคอีกหลายโรคที่มีในอดีต แล้วปัจจุบันไม่มีวัคซีนแล้วนะคะ มันจะกลับเข้ามาคือถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงสุดท้ายเราก็จะเป็นโรคบ้าบอคอแตกซึ่ง โรคอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดเลย ในขณะที่จริงๆแล้วทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ยถ้าขอเพียงร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันเราก็จะไม่ป่วยนึกออกไหมคะ ดังนั้นก็ต้องดูแลภูมิคุ้มกันตัวเองให้ดี อันนั้นเป็นอย่างเดียวเลยที่เราสามารถทำได้ ยังเหลืออีก ค่ะ 2 รวมฝีดาษลิงเป็น 3 ค่ะ เยอะอันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ใช่ค่ะ ถามนิดนึงที่พูดถึงโควิดตอนนั้นอ๋อทราบไหมว่าเขาจะเรียกว่าโควิด อ๋อไม่ทราบค่ะ อ๋ อ๋ อ อ โอเค รู้แต่ว่ามันเป็นโรคติดต่อที่จะทำให้ประเทศทุกประเทศปิด แล้วคนตายเยอะอ๋อรู้แค่นี้ แต่กี้นี่พูดถึงอากง ค่ะ ก็คือเซียน เซียนสูค่ะ เซียนสูท่านผู้ชมก็อาจจะได้รับทราบนะฮะโทโมเดียนตีเคยเอาเซียนสูไปใส่เป็นตัวละครตัวหนึ่งในนวนิยายเรื่องหนึ่งของเธอ ใช่ค่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ในเรื่องไหนนะเรื่องอะไรกันนะ อ๋อจำไม่ได้ว่าไปอีทใส่ไหน แต่ว่าอ๋อรู้ว่าเล่มสุดท้ายที่เขียนก่อนเสียชีวิตคือเรื่องของเซียนสูค่ะ เป็นเล่มสุดท้ายยังไม่ออก อ๋อเหรอฮะ ค่ะไปอีทเขียนเป็นเล่มสุดท้าย อ๋อยังไม่ออกว่า ยังไม่ออกค่ะ อันที่คุณวิทยาวัฒน์บอกออกมาเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว แต่อันเนี้ยค่ะเขาจะเขียนประวัติเซียนสู อ๋อ ค่ะ แต่ว่าเขาเขียนพอจบเขาก็เสียชีวิต อืม
ใช่ใช่ใช่หลังๆนี้คุณธมยันตีซึ่งก็เคยมานั่งอยู่ตรงนี้กับเราเหมือนกันก็ไปเขียนในเรื่องลี้ลับ ใช่ค่ะ มากขึ้น ใช่ โอเค มีเรื่องที่พูดถึงประหลอดด้วย ใช่ ใช่ค่ะ ประหลอดที่เห็นบอกอากงใช้แล้วทำให้ ให้หอม ลอยขึ้น ใช่ ลอย คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะประหลอดเป็นเท่าที่มนุษย์รู้ประหลอดคือสิ่งที่มีพิษที่สุดในโลก ใช่ค่ะ แต่สาเหตุที่มีพิษที่สุดในโลกเพราะว่าประหลอดดูดพิษ ในสมัย 50 ปีที่แล้วอะค่ะเวลาอากงทำประหลอดอะค่ะแล้วมีคนป่วย คนก็จะเอาเงิน 20,000 50 ปีที่แล้วเยอะมาก เยอะ เขาก็จะมาวางไว้ที่บ้าน แล้วเขาก็จะเอาประหลอดไป แล้วกงก็บอกว่าเอาประหลอดมาคืนเดี๋ยวคืนเงินให้ คือทุกคนเอาประหลอดไปหมดเลย ประหลอดคือเรากำลังพูดถึงประหลอดที่เป็นของเหลวใช่ไหมฮะ ประหลอดวัดไข้อะค่ะ ประหลอดวัดไข้คือของเหลวใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ มันเป็นสสารที่เป็นของเหลว ใช่ แล้วก็จะใช้ไวต่ออุณหภูมิ อันเนี้ยมันโดนล้างให้สะอาดแล้วค่ะ มันเลยเริ่มแข็ง มันแข็งพอมันสะอาดเอานิ้วจับได้ค่ะ ไม่มีอันตราย ประหลอดที่เอามาบดแล้วมันแข็งตัว ใช่ค่ะ เลือกครับโอ้ พี่อ๋อเลี้ยงเขายังไง อ๋อเลี้ยงเขาค่ะอ๋อเลี้ยงเขา ก็บดเขาอะค่ะ เลี้ยงเขาให้เขาสะอาดที่สุดแล้วเขาจะได้ทำงานได้ พี่อ๋อค่ะเลี้ยงเนี่ยในความหมายเวลาเราพูดว่าเลี้ยงเนี่ยแสดงว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตเหรอคะ ใช่ค่ะ ก็มีวิดีโอจริงๆ เดี๋ยวให้ก็ได้ค่ะ มันเป็นวิดีโอตั้งแต่เขาเป็นลิควิดก็คือเป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะเริ่มค่อยๆแข็งขึ้น ใช้เวลา 3 ปี ค่อยๆแข็งขึ้นประหลอดเนี่ยถ้าดูดพิษจนจบเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเราก็ต้องเอาไปทำกรรมวิธีเพื่อที่จะล้างพิษออก เมื่อเขาสมบูรณ์นะคะ หมายถึงว่าในกรณีที่เขาใช้งานได้ละคือใช้งานได้ก็จะแข็งอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเลี้ยงประหลอดอะค่ะคุณต้องทำให้สำเร็จไม่งั้นคุณจะโดนพิษของมัน อันนี้อ๋อเลี้ยงมา 3 ปีเขาถึงได้มีสิทธิ์ดูดพิษคุณ แต่ถ้าตอนที่เป็นลิควิดอะค่ะเขาจะมีพิษประหลอดทำช่วง3 เดือนแรกอะค่ะไปตรวจเนี่ยสารประหลอดในร่างเต็มเลยใช่ค่ะ แต่อ๋อทำสำเร็จแล้วดังนั้นพออ๋อใส่ประหลอดไว้อะค่ะมันจะดูดพิษไปหมด ดังนั้นอ๋อก็จะไม่มีสารประหลอดอยู่ในร่าง เดี๋ยวเรากำลังพูดถึงอะไร เรากำลังพูดถึงสารที่เป็นสารเคมีที่เป็นวิทยาศาสตร์ ใช่ นั่น ค่ะ คือ แต่เหมือนว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เรากำลังพูดถึงของขลัง ส่วนใหญ่ ที่เป็นไสยศาสตร์ ถ้าใครอ่านประวัติเซียนสูจะเก่งอยู่ 2 อย่างนะคะคือพยัญชนะกับประหลอด แล้วก็เซียนสูเนี่ยอากงเนี่ยเป็นหมอของหมออีกทีนะคะกงไม่ได้เป็นหมอนะคะเป็นอาจารย์หมอค่ะ ใช่ค่ะ แต่เห็นว่าพี่อ๋อเนี่ยเก่งเรื่องของการดูห่วงจุ้ย ใช่ แล้วศาสตร์นี้เราได้จากใครอะคะ ก็จริงๆอ๋อก็เป็นพวกไม่เชื่อพอ เริ่มต้น ไ ด้วยค่ะไม่เชื่อก่อน อ๋อเป็นคนที่โคตรจะดื้อเลยค่ะอ๋อไม่เชื่อเลยก็ขนาดแม่กับกงให้นับถือพุทธอ๋อยังหนีไปทำถือคริสต์เป็นปีๆเลยคืออ๋อไม่เชื่อเขาทุกวันนี้อ๋อก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นพุทธนะอ๋อเป็นพุทธที่อ๋อเชื่อ ไม่ใช่พุทธที่คนอื่นเชื่ออ๋อก็จะเป็นอย่างนี้นิสัยอ๋อเป็นอย่างนี้ ทีนี้ปรากฏว่าอ๋อก็ไปเรียนค่ะ ไปเรียนฮวงจุ้ยกับคนนั้นคนนี้ไปเรียนดูหมอกับคนนั้นคนนี้อ๋อก็ไปเรียนค่ะ แต่อ๋อไม่รู้ว่าคุณวิทยาวัฒน์กับแพทย์จะเชื่อไหมอ๋อนอนหลับ1 ตื่นอ๋อฝังเข็มเป็นเลยค่ะ เฮ้ย ถามลูกศิษย์ได้ค่ะอ๋อมีพยานเป็นพันๆคน เหรอ ใช่ค่ะ แล้วทำไมพอตื่นขึ้นมาปั๊บก็ทำเป็น เรียนไงคะเรียน อ๋อไม่ได้เรียนกับมนุษย์อ่ะ เรียนกับใครก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างบน ซึ่ง ครู ฝัง มี เข็ม หลาย ได้ คน จริง ค่ะ เออ อย่างเงี้ย นั่นกำลังจะบอกว่าห่วงจุ้ยหรือวิชาห่วงจุ้ยที่พี่อ๋อได้มา ก็เกิดจากการเรียนแบบนี้เหมือนกัน ใช่ค่ะอ๋อนั่งสมาธิแล้วก็มาสอนใช่ นี่ไงคุณอา แต่ถ้าอันเนี้ยถามอ๋อจะบอกว่าได้จากสมาธิใช่ เห็นบอกว่าถ้าไม่แม่น ไม่คิดเงิน ใช่ค่ะ มีใครที่มีผิดบ้างหรือยังคะ ไม่เคยเลยค่ะในชีวิต ยังไม่เคยผิดเลยค่ะ คิดบอกว่าไปรับจ้างดูห่วงจุ้ยมาแล้วโอ้โหนานาประเทศ คุณอ๋อนี่อยู่อเมริกามา ใช่อ๋ออยู่ทั่วอ๋อไปทั่วโลกเลยค่ะอ๋อดูหลายที่ค่ะ ได้บอกว่าดูทิ้ง2 ล้านเหรียญ ไม่ใช่ค่ะอ๋อดูชั่วโมงละ10,000 เหรียญแต่ ชั่วโม ถ้าง เป็น ละ โปรเจกต์อ๋อจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างสมมุติโปรเจกต์1,000 ล้านอย่างเงี้ยอ๋อก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ๋อก็ไม่ได้เอาไอ้นี่แต่เงินตรงนี้เฉพาะเงินฮวงจุ้ยนะอ๋อให้สัจจะกับครูว่าอ๋อจะไม่ใช้ ดังนั้นที่พูดว่า2 ล้านเหรียญน่ะไม่ใช่อ๋อได้แค่หนเดียว คืออ๋อได้2 ล้านเหรียญแล้วอ๋อต้องทำบุญหมดนึกออกมา ยื่นไปทำบุญให้กับ ทำบุญหมดเลย โค ค่ะ รงการอะไร ตอนนั้นจำไม่ได้อะแต่เป็นเหมือนเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ อ๋อ เกี่ยวกับโรค
มันน่าจะเกี่ยวกับเด็กและโรคอะไรสักอย่างที่เด็กเขาไม่สามารถมี ability ที่จะเดินได้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว2 ล้านเหรียญนี่เราดูให้กับใครอะคะ เป็นบริษัทค่ะ เป็นบ ก็ ริ ติด ษัท 1 ใน 10ของโลกอะค่ะ บริษัทใหญ่ที่ติด1 ใน 10ของโลก ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ใช่ค่ะ โอเค ถามว่าใช่หรือไม่ว่าคุณอ๋อไปดูฮวงจุ้ยให้กับคาสิโน ดูฮวงจุ้ยให้หลายคาสิโนค่ะ หลายคาสิโนด้วย คาสิโนนี่เขาต้องดูฮวงจุ้ยมากกว่าบ้านอยู่อาศัยปกติ อืม อะไรเหล่านี้ใช่หรื จ อไม่ ริงๆ โดยปกติแล้วบ้านกับที่ทำงานก็ดูไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ จริงๆอ๋อต้องเข้าโอเคอ๋อขออธิบายได้ไหมคะมีเวลาใช่ไหม ครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าฮวงจุ้ยจริง ๆคำว่าฮวงกับจุ้ยมันคือลมกับน้ำทีนี้อ๋อต้องบอกว่าฮวงจุ้ยอ๋อมันจะไม่เหมือนคนอื่นเลย คืออยู่ๆให้เอาของมาตั้งแล้วรวยขึ้นมันไม่มีนะคะ แล้วโดยปกติแล้วอะเราต้องดูทิศทางลมเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางทุกๆวันที่ 21 ของตั้งแต่เดือนมีนาไปทุกๆ 3 เดือนมันจะต้องเปลี่ยน แล้วพอเมื่อลมเปลี่ยนทิศทางของพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็จะเปลี่ยน ทุกอย่างมันมีผลกับมนุษย์หมด เพราะเวลาเราเกิดอะค่ะในโมเมนต์ที่เราเกิดพระอาทิตย์กับพระจันทร์มันทำให้น้ำในร่างกายของเราอะมีสมดุลอย่างหนึ่ง เมื่อพระอาทิตย์กับพระจันทร์มันถูกเปลี่ยนไปในแองเกิลที่ไม่ใช่เหมือนเดิมอะค่ะน้ำและธาตุในร่างกายของเราก็เปลี่ยนเหมือนกัน นึกออกใช่ปะคะ ทีนี้พอเวลาเราไปวางฮวงจุ้ยที่แต่ละที่ทิศแต่ละทิศคนแต่ละคนในบ้าน1 หลังมีคนมากกว่า1 คนอย่างเงี้ยแล้ววัตถุประสงค์ของบ้านคืออะไรวัตถุประสงค์ของบ้านคือการที่อยู่แล้วฉันต้องมีความสุข ฉันต้องไม่ทุกข์แต่วัตถุประสงค์ของที่ทำงานคือทำยังไงก็ได้ให้มันรันตัวเอง ให้มันหาเงินได้ แล้วเงินมันต้องหมุน ไม่เหมือนกัน นึกออกไหมมันไม่เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้คำถามถ้ามีคนบอกว่าฮวงจุ้ยของอ๋อทำให้คนรวยไหมอ๋อตอบได้เลยว่าไม่ มันไม่มีวันด้วย เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นอ๋อต้องรวยกว่าบิลเกต อืม เออ ถูกไหม ถูก อ่ะแต่อ๋อบอกได้ว่าฮวงจุ้ยอ๋อให้อะไรบ้าง ข้อที่ 1 ไม่ป่วยเมื่อไม่ถึงการ ข้อที่ 2คำว่าไม่มีจะไม่เกิดกับคุณ อืม และข้อที่ 3 คุณจะได้ครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่คุณสามารถคุยด้วยได้อ๋อให้3อย่างนี้แค่นั้น คือหมายความว่าให้ในสิ่งที่เหมาะที่ควรแก่คน ใช่ นั้น ใช่ ๆ แต่ละปัจเจกบุคคลไม่เหมือนกั ไม่ น เหมือนกัน ประมาณ แล้วอย่าง นั้น ที่คุณวิทยวัฒน์ถามอะถ้าอ๋อดู คาสิโน คาสิโน อ่ะ คุณต้องถามอ๋อว่า อืม ดูให้ใครดูให้คนเล่นหรือดูให้เจ้าของ ดูให้เจ้าของ ถ้าดูให้เจ้าของอ๋อบอกได้เลยฮวงจุ้ยที่อ๋อดูให้อ่ะคุณจะได้เงินกลับไปเท่าที่คุณเสียเงินให้เท่านั้น เท่าที่ลง ส ทุ ม น มติว่า ไป อ๋อลง1 ล้าน อ่ะ อ๋อก็จะชนะได้สูงสุดไม่เกินล้าน นั่นคือฮวงจุ้ยที่อ๋อวาง นั่นสำหรับคนเล่นเหรอคะ แต่เขาจะได้ล้านหนึ่งต่อเมื่อดวงเขาประจวบเหมาะดวงเขาดีด้วยนะ และเขามีบุญกรรมที่จะทำให้ได้สิ่งนั้น แต่ไม่เห็นมีคาสิโนเจ้าไหนเจ๊งเลยครับ ใช่ ตั้งแต่เปิดมาในโลกนี้เท่าที่ มีค่ะ เห็นเนี่ยฮะ ที่ปอยเป็ดมีเจ๊งหลายเจ้าเลยค่ะ เอาจริงเหรอ จริงค่ะ คาสิโนเจ๊งเหรอ ใช่ค่ะ โอ้ไม่เคยได้ยิน ใช่ คาสิโนเจ๊งจริงค่ะคุณอา เพราะว่าเป็นความจริงหรือเปล่าว่าในแต่ละแห่งของคาสิโนเขาจะใช้หลักฮวงจุ้ย อ๋อต้อง มา พูดอ ใช้ ย่างนี้ค่ะอ๋อไม่ได้ดูให้ทุกคนเนาะดังนั้นอ๋อไม่การันตีทุกคน อ่ะเอา อ๋อ เอา กา ที่ รันตีเฉพาะที่อ๋อดู ที่อ๋อดู ม อ๋อดูว่าคนที่ถ้าเขาเปิดคาสิโน คนเล่นเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะต้องทำให้คนเล่นเสียถูกปะ คือต้องเข้าใจคุณอาต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เวลาเราทำคาสิโนเราต้องให้เขาได้ด้วย เพราะถ้าเขาไม่ได้เขาจะไม่ลงเยอะขึ้น ถูก ดังนั้นเนี่ยเราต้องให้เขาได้ แต่สุดท้ายตอนจบ ตอนจบ มึงต้องได้กลับไปไม่เท่ากับที่มึงเสีย อืม เข้าใจปะ เข้าใจ เมื่อเรา ข้ใจ จ่ายล้านหนึ่งคุณได้กลับไป500,000มันก็แฮปปี้แล้วอะ ถูกต้อง นึกออกปะ ก็คือหลอกให้ได้มันจะได้มีใจที่จะควักต่อไปเฮ้ย ใช่ แต่ถ้าเกิด ได้ ใช่หรือเวลาดูฮวงจุ้ยของบริษัทอะค่ะถ้า เออ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เพิ่งเปิดอ๋อต้องให้ทุกแผนกแข่งกัน มันก็จะกัดกัน เพราะมันต้องแข่งกัน บริษัทมันถึงจะสบายแต่ถ้าบริษัทที่เปิดมาระยะหนึ่งเราจะต้องทำให้เขาอะซัพพอร์ตซึ่งกันและกันเพื่อให้มันอยู่ได้ ดังนั้นเวลาการดูฮวงจุ้ยมันถึงต้องเปลี่ยนทุก10 ปี ไม่ใช่ว่าดูปุ๊บแล้วก็ไม่มาอีกแล้วไม่ใช่ สาเหตุที่ถามอย่างนี้เป็นเพราะว่าคาสิโนแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย ค่ะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ เข้าไปเนี่ยเขาจะมีน้ำตก หรืออะไรประมาณนั้นถ้าที่จำได้ ให้ทุกคนเนี่ยจะต้องเดินผ่านตรงนี้ เพราะว่ามีทางเข้าอยู่ทางเดียวเดินผ่านน้ำตกเหมือนว่ามันเป็นเคล็ดของเขาว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันเงินของคุณจะไหลออกนอกกระเป๋า พูดอย่างนี้ได้ไหมคะคุณอานี่คือ เหมื ค อน วามคิด เหมือนน้ำที่ไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาถูก คือต้องพูดอย่างนี้ค่ะ มนุษย์อะค่ะชอบพูดว่าโอเค เราเข้าใจคำว่าฮวงจุ้ยอย่างที่อ๋อบอกก่อนเนาะ
เวลาเขาพูดว่าข้างหน้ามีน้ำข้างหลังเป็นภูเขาอะ อืม เป็นเพราะว่าในอดีตอะค่ะเราปลูกต้นไม้ เราต้องใช้น้ำในการทำต้นไม้ แล้วเราต้องมีภูเขาในการบังไม่ให้ต้นไม้ถูกทำลายจากลม อ๋อ อันเนี้ยคือสาเหตุ ทีนี้ถามว่าทำไมเวลาเรามีหมอดูฮวงจุ้ยมา มันถึงดูไม่เหมือนกันเลยสักคน เพราะว่าการดูฮวงจุ้ยที่ถูกต้องมันต้องดูตามภูมิอากาศภูมิประเทศ ยกตัวอย่างเช่น บ้านอย่างเมืองไทยอะค่ะกลับมาเมืองไทยจำได้เลยว่า มีคนพูดกับว่าเดินเข้าไปเห็นประตูไม่ดีถามว่าคุณไปอังกฤษสิ ทุกตึกแม่งเห็นบันไดตั้งแต่ ใช่ เปิดไปก็เจอบันไดแล้วอังกฤษ แล้วทำไมอังกฤษรวยกว่าเราอะ อืม นึกออกปะ อืม หรือประตูตรงกัน3 บานไม่ดี ไปกู้กงสิ ทุกประตูแม่งเท่ากันหมดเลยตรงกันหมดเลย ถ้าไม่ดีแล้วสร้างทำไม อืม เออ คือนึกออกปะไม่ค่อยชอบการที่ทำไมเราถึงเหมื่อนกลับมาเมืองไทยอ่ะคนไทยชอบพูดว่าพุธผมเกิดพุธกลางคืน เราก็ต้องถามว่าแล้วจันทร์กลางคืนอังคารกลางคืนอยู่ไหน คือคนไทยอะค่ะ เวลาเชื่อแล้วไม่ไปต่ออะ เออ เราเชื่อแล้วเราหยุดเลย เออ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาเราดูฮวงจุ้ยสำหรับคาสิโนบอกอย่างหนึ่งเชื่อไหมคนไทยไม่รู้นะคาสิโนที่ลาสเวกัสคนไทยถือหุ้นเยอะมากแล้วหลายแห่งด้วย แล้วบอกได้เลยว่า การทำฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง คุณไม่ต้องมีสัญลักษณ์อะไรให้คนอื่นรู้ เพราะถ้ารู้เขาจะแก้ได้แล้วเขาจะระวังตัว อ๋อ การที่อยู่ๆมีคนมาพูดบอกว่าเนี่ยมีน้ำตกเดี๋ยวมันจะเรียกเงินบอกได้เลยค่ะ แสดงว่าน้ำตกนั้นน่ะคือตัวหลอกไม่ใช่ของจริง อ๋อโอ้มีตัวหลอกตัวจริงด้วย ถ้ารู้ก็แสดงว่าเราก็จะต้องพกอะไรไปแก้ ใช่ และทุกคนรู้แล้วก็พกอย่างนั้น อืม แล้วคาสิโนก็เจ๋ง และแน่นอนครับการเข้าคาสิโนคือการพนันบอกได้เลย ผม ค่ะ ไม่มีการพนันอะไรที่ทำให้แล้วคนโชคดี ไม่มี ไม่ แน่ มี นอน บอกเลย ให้สังเกตนะครับในคาสิโนใด ๆ ก็ตามเรากำลังพูดได้เพราะประเทศไทยไม่มีคาสิโนในคาสิโนทุกแห่งไม่มีหน้าต่าง ไม่มีนาฬิกา เพื่อให้ท่านไม่รู้วันคืน เวลาใช่ เวลาคือเล่นไปเรื่อยๆ ด้วยความละโมบโลภมาก ใช่ โลภโมโทสันของตัวเอง จนหมดเนื้อหมดตัว ใช่ค่ะ พอมาดูอีกทีผ่านไปแล้ว 2 วัน ใช่ค่ะ เนี่ยฮะลองสังเกตดูครับ อันนี้เป็นความจริงเลยนะครับใน แล้วคาสิ บอกได้เลยค่ะ ต่อให้ไม่รู้ฮวงจุ้ยคุณก็ชนะเขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ากล้องทุกกล้องและเครื่องทุกเครื่องมันคุมอยู่ข้างหลังค่ะ ครับอยู่ข้างบนหมดนะฮะทุกโต๊ะ ใช่ค่ะ รูเล็ตไม่ว่าจะเป็น ใช่ค่ะ แบล็กแจ็คไม่ว่าจะ เอาเป็นว่าคาสิโนที่ออกไปดูมีเครื่องบินส่วนตัว แล้วมีบัคคาร่าให้เล่นอยู่บนเครื่องบินนะคะ นี่ โอ้โต๊ะบัคคาร่าทุกโต๊ะมีกล้องดูอยู่ข้างบน ใช่ค่ะ ดูว่าใคร ใช่ค่ะ ที่นั่ง ใช่ค่ะ มุงกันอยู่ 4 คนนั้นใคร แล้วคาสิโนอยู่บนเรือก็มีนะคะเวลาดูฮวงจุ้ยเรือเนี่ยยากกว่าอยู่บนพื้นเยอะมาก คุณอ๋อดูมาหมดแล้ว ดูมาหมดแล้วอะ ดูแล้วรวยทุกคนนะฮะมีใครเจ๊งไหมฮะ ถ้าเจ๊งเขาคงมาฆ่าทิ้งอะ อ๋อดูมาเยอะแล้ว ดูมาเยอะมาก อื ค่ะ ม แล้ววิชาแบบนี้พี่อ๋อส่งต่อไปถึงลูกไหมคะ ลูกเราก็ส่งค่ะ แต่ว่าอ๋อยังจริง ๆ ความฝันสูงสุดของอ๋อคือ ให้ใครสักคนเอาของอ๋อไปสักครึ่งก็ยังดี แต่ว่ายังไม่มีเลยค่ะ สุดท้ายก็เลยใช้ตัวช่วยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ เห็นบอกว่าลูกสะใภ้ก็เรียนกับ ใช่ พี่อ๋อ ค่ะ ด้วย ใช่ แล้วจนเขาเลยมีส่วนร่วมในการทำแอปพลิเคชัน จริง ๆ ทั้ง 3 คนน่ะเขาช่วยกันค่ะ แต่ว่าลูกสะพ้ายอ่ะเขาจะเป็นพวกประเภทเขาชอบเกี่ยวกับทักษะดังนั้นเนี่ยเขาจะชอบเกี่ยวกับคน ฮะ ใช่ เอ่อ เพื่อนๆเขาเรียกเขาว่าแม่หมอ แทนที่คุณอ๋อจะเก็บเอาไว้นะอยู่ในมันสมองของตัวเอง ตอนนี้ถ่ายทอดให้ลูกก็เลยจะเอาไปเก็บไว้ใน AI ใช่ค่ะ เป็นแอปพลิเคชัน ตอนนี้ ใช่ค่ะ นะฮะกลายเป็นคนรุ่นใหม่มาแล้ว เหมือนเมื่อ เรีย กี้ กมาคุย เหมือนเมื่อกี้ที่แพทบอกอะค่ะ ถ้าสมมุติเราไปทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใช้แอปอะค่ะ กว่าอ๋อจะคำนวณได้ว่าแพทต้องนั่งทิศไหนถึงชนะในวันเนี้ย อ๋อก็ต้องใช้เวลาคำนวณ แต่กดแอปอะค่ะ มันขึ้นให้เร็วว่าวันนี้ฉันควรนั่งทิศไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้อ๋อก็ต้องบอกว่ามันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียนะ อย่างสมัยก่อนเราไม่มีโทรศัพท์เราจำเบอร์โทรศัพท์ได้เยอะเลย พอเรามีโทรศัพท์เราจำไม่ได้เลยใช่ปะ ใช่ค่ะ เหมือนกันพอมันมีแอปอะแล้วพอเริ่มใช้อะอ๋อก็จะช้าลง อืม เอาคือยุคใหม่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ใช่ ดูนะฮะ เดี๋ยวนี้วิชาโบราณ ใช่ เข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชัน ใช่ เป็นคอมพิวเตอร์ได้แล้ว เชิญมาคุยกันเลยดีกว่า คุณกัตทกุมพรเชิ สวั ญ สดีค่ะ สวัสดีครับ เชิ เชิ ญ ญนะครับคุณกัต
อ๋อ นี่เป็นลูกสะใภ้นะครับ ค่ะ คุณกัตเห็น ค่ะ บอกว่าวิชานี้ยากมากใช่ไหมฮะ โอ้ยากมากเลยค่ะ รายละเอียดเยอะ แล้วก็ใช้ความเข้าใจสูง และเรื่องบางเรื่องเนี่ยค่ะมันต้องใช้ประสบการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อืม ไม่ว่าจะเป็นอย่างคนจะรู้จักมาในฐานะของการดูฮวงจุ้ยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้ววิชาที่สอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮวงจุ้ยมันไม่ใช่แค่การดูบ้าน มันไม่ใช่แค่การดูตึก แต่มันคือการดูคน การเข้าใจธรรมชาติ คือต้องเรียกว่าถามอะไรก็ได้คำตอบ งั้นถามได้ไหมคะ ค่ะ คนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงคะ โอ้ต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยอุ้ยง่ายกันเลย เพราะแฟนกันเป็นวันจันทร์ไง อ่า เขาก็เป็นคนที่แบบคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ใช้คำว่าอะไรเดีย energy เยอะขี้สงสัย ช่างจ้อนะคะ ถ้าจันทร์รู้โลกรู้ อ๋ออ อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่ชอบคุยอย่างเงี้ยค่ะแต่คนวันจันทร์เป็นคนที่ขี้นอยขี้กลัว แต่ว่าชอบ acting ว่าไม่กลัวหรอกไม่แคร์หรอกแต่จริงๆแล้วถ้าเราเป็นคนใกล้ตัวเขาเนี่ยค่ะแค่อ้าปากมาเนี่ยเราเห็นหมดแล้วว่าเขาแบบกังวลเครียดอะไรอย่างเงี้ยคนวันจันทร์เป็นคนที่แบบ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์อะค่ะมันจะมีอิง ใช่ จันทร์อิงอาทิตย์ หรือจันทร์อิงอังคาร ซึ่ง มั เวลา ก็จะ ที่ มี เรา ความ ถามเนี่ย ต่าง มันจะไม่ร้อยค่ะ ใช่ ยกเว้นเรารู้วันเดือนปีเกิดเขา100%อันเนี้ยอ๋อบอกได้เลยว่าไม่มีวันผิด มีเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้ ใช่ วย แต่หนูต้องบอกอาการป่วยลูก อ๋อถ้าอาการป่วยของคนจริง ๆ คนวันจันทร์เป็นคนที่โชคดีนะคะ คนวันอื่นเนี่ยอย่างคนวันพุธเนี่ยเรากินถ้ากินผิดเวลาหรือว่าช่วงเครียดอยู่อะกินอะไรเข้าไปก็จะอาหารไม่ย่อยท้องอืดป่วยง่ายแล้วแต่คนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่กินอะไรก็ได้ ดูเหมือนสุขภาพแข็งแรง จริง ๆเขาก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ว่าเวลาเขาป่วยเนี่ยป่วยทีจะป่วยหนักเลย ถ้าไม่ป่วยก็คือสบายๆแต่ว่าคนวันจันทร์ส่วนมากจะคล้ายๆคนวันพฤหัสค่ะจะมีอาการปวดเส้นเอ็นกล้ามเนื้อปวดตึงๆปวดการใช้ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นหลัก คุณอาสไตล์การพูดยังเหมือนหมาเลย เจอครับ ถ้ากัดไม่รู้ตัวพี่แพทย์บอกเลยว่าเหมือนจริง จริงเหรอ นี่ขนาดเป็นลูกสะใภ้นะ ใช่ ไม่ใช่ลูกแท้ๆเนี่ยแต่กี้นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง ค่ะ ใช่ นฮ ค่ะ แต่ที่สงสัยก็คือว่าเราเอาไปใส่อยู่ในคอม AI ได้เหรอ ใช่ไหมคะ ใช่ ใน ค่ะ แอปพลิเคชัน AI อะได้เหรอ ได้ค่ะ คือต้องบอกว่า ทำไงอะ การ์ดอะไม่ได้เป็นคนเอาไปใส่เอง คือน้องชายลูกคนที่2ค่ะน้องอะเป็นคนที่เรียนด้านเทคโนโลยีมา น้องเรียนจบคอมพิวเตอร์ไซแอนซ์มา แล้วก็จะคุยกันว่าการเรารู้ว่ามันมีอัลกอริทึมมันมีAI เขียนโค้ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเรียนอย่างการ์ดเนี่ยเรียนกับม้าไปว่า เนี่ยสมมุติว่าเราอยากเรียนเรื่องคน แล้วก็มาดูแล้วคนเกิดกี่วัน คนเกิดวันไหนนิสัยเป็นยังไง แล้วก็ให้น้องไปเขียน แล้ ละ วป่วยเพราะอะไร ให้น้องไปเขียนมาว่าแล้วก็อินพุตข้อมูลเข้าไป เขาจะถามมาว่าพี่กัสผมอยากได้ข้อมูล 1 2 3 4 แล้วก็มาเรียนจากเขาไป แล้วสมมุติว่าจะถามว่าอย่างแอปของเราเนี่ยค่ะที่มีแอปเนี่ยที่เกิดขึ้นมาคือแรกเริ่มเลยที่ทำแอปเพราะว่าอยากทำแอปสีเสื้อผ้า ก็เลยถามมาว่าถ้าคนอยากไปทำงานต้องใส่เสื้อสีอะไรม้าก็จะบอกวิธีคำนวณมาละวิธีแนวคิดมาเราก็ไปแปลงสารเนี่ยแปลงจากศาสตร์ม้าเนี่ยให้เป็นภาษากลาง แล้วน้องเนี่ยก็ไปแปลงเป็นภาษาคอมพิวเตอร์อีกที ชื่อแอปอะไรคะ แอปชื่อออลาวีค่ะ โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยใช่ค่ะ แต่ว่าเราต้องบอกคืออ๋อเป็นคนที่อ๋อไม่ชอบ เวลาเราไปดูหมอค่ะเราจ่าย ค่ะ เงินค่าหมอดู ถูกผิดเราก็ต้องจ่ายเงินแล้ว โหลดอันนี้คือโหลดฟรีก่อน ใช่ ฟรี ค่ะ ค่ะ โหลด ใช้ฟรี จริง 7 วัน ๆใช้ฟรี 7 วันค่ะ อ๋อ สามารถเอาไปทดลองใช้ได้ก่อน เพราะว่า ให้ทดสอบ เมื่อวานก็มีคนบอกว่าพี่เอาไปลองแล้วนะใน 7 วันเนี้ยพอพี่ใช้ปุ๊บพี่ขายของหมดทั้งร้านเลย เดี๋ยวต่อไปพี่เขาแฮปปี้กับผลแล้วเขาบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาจะกดสมัครแล้วเขาก็จะสมัครเป็นรายปี อ่า ซึ่งแอปเนี้ยค่ะเรามีเฉพาะรายปี ก็คือคำนวณให้ทั้งปีเลยวันละ 6 บาท ถ้าตีเป็นเงินไทยออกมา วันละ6 บาทเนี่ย พอเปิดมาเขาจะถามว่าวันนี้คุณจะทำอะไร ใช่ ก็ ค่ะ จะมีคำนวณสีเสื้อผ้า ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าแอปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นเวอร์ชัน2 แล้ว เราเอามาปรับให้คนไทยใช้ได้ด้วย เพราะตอนแรกเนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษ และประจวบเหมาะกับการที่กัดเรียนกับเขาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ใส่ข้อมูลเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นในแอปตอนนี้เนี่ยค่ะก็จะมีสีเล็บ เดือนนี้กัดใช้สีอะไร เนี่ยกัดก็ไม่เท่าไหร่ กัดก็สีเล็บตามเขาเลย หรืออย่างเราอยากได้สีเสื้อผ้า เนี่ยค่ะก็จะการจะคัดกิจกรรมไว้ให้เยอะมาก เพราะว่าเรารู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่งานกับกิน แล้วก็จะมีหมวดหมู่น้ำหอมนะคะก็เหมือนตะกี้เลยสมมุติว่าวันนี้น้ำหอมหมวดหมู่วันทำงานเนี้ยค่ะเขาก็จะคำนวณให้เลยว่าเราต้องใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ อ๋อเหรอ ซึ่งน้ำหอมเนี่ย มัน มีเอามาให้เหมือนกัน มันมีผลต่อชีวิตเหรอฮะน้ำหอม ต้องบอกว่าน้ำหอมเนี่ยมีผลมากคือตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะเขาก็บอกแล้วว่ากลิ่นมีผลต่อสมองมนุษย์ถูกไหมคะน้ำหอมเราเนี่ยมี 8 กลิ่นนะคะ แล้วก็แต่ละกลิ่นเนี่ยคำนวณมาเลยว่า ถ้าเรื่องนี้ต้องเป็นกลิ่นนี้ เราทำเองหมด อะไร เลย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำหอมธรรมชาติ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วเรามีอัญมณีอยู่ข้างใน อ๋อ เวลาใช้หมดอัญมณีนั้นอะเอามาพกก็ได้ด้วย วันนี้ ขอ ติด ดู ไม้ หน่อย ติด ได้ไหม มือ ใช่ มาบ้าง ค่ะ ไหม จริงๆวันนี้ ย เอามาฝากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือน้ำหอมชื่อตามแอปเลยค่ะ
เป็นน้ำหอมที่ใช้กับแอปเรานะคะ ก็คือพอเปิดมาเนี่ยค่ะดูสิคะ8 กลิ่น ค่ะ 8 กลิ่น 8 กลิ่นค่ะ ซึ่งในเนี้ยค่ะก็จะเป็นออยเบสก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ผสมเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นอัญมณีอยู่ข้างใน สมมุติว่าวันนี้กลิ่นบอกว่าให้เราใช้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มากลิ้งกลิ้งกลิ้งให้เป็นกลิ่นตามที่เราร้องขอ สมมติวันนี้กัดขอมาเรื่องงานกัดก็ได้กลิ่นนี้กัดก็ใช้เรื่องงาน แล้วพอเราใช้หมดแล้วเนี่ยค่ะเราสามารถเอาอัญมณีเนี้ยค่ะมาใช้ต่อได้อีก เพราะว่าในแอปมันก็บอกว่าคุณควรพกจิวเวลรี่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอันเนี้ยมีครบทุกสีเลยค่ะ โอ้โห นี่ก็มีมามอบให้ทั้งคู่ แล้วเรามีอย่างที่เป็นแอลกอฮอล์เพราะว่าเทพเนี่ยชอบกลิ่นหอม ค่ะ ดังนั้นเวลามันจะมีเรียกเทพคือขอความช่วยเหลือ ค่ะ ถ้าเราไปไหว้ที่ไหนแล้วเราฉีดอะค่ะ เดี๋ยวเทพก็มา แหมเอาแล้วครับ อันก่อน เหลือเชื่อ นุ่มมันเป็นจริงค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่า เทพหรือสิ่งที่อยู่สูงกว่ามนุษย์ชอบกลิ่นหอม ใช่ค่ะ ถ้า เวลา คุณ เรา มา สักการะ แล้วตัวเหม็น ดอกไม้ เขาไม่มาหาคุณแน่นอน เขาไม่เอา อ๋อ นี่คือที่มาของทูบและกำ ใช่ ยา ค่ะ ถูก ต้อง เครื่องสักการะดอกไม้ ใช่ค่ะ ต่าง อ๋อ ก็เอาให้ดมมาคุณ แล้วในกล่องนั้นอะไร ของ เหมือน ผู้หญิ กัน ง ค่ะ ผู้ชาย แต่เป็นไอ้นี่เป็นแอลกอฮอล์ ๆได้ทั้งคู่เลยค่ะ อั เป็น น ยู นี้ นิเซ็กซ์สามารถ อ๋อ มาเลย หรอ คุณอานะคะขออนุญาต อ่า ค่ะคุณอาเอาเซตแอลกอ เอา ฮอ อันนี้เอา ล์ แพท อันนี้เป็น รับ ออย น เบ นี้ไปเล ส ย อ่า ฮะ เป็นแบบ โอเค ไม่มีน้ำ ลองดูค่ะมีสอง อันนี้เป็น แบ แบบ บแอลกอฮอล์ ว้าว ขอบคุณมาก โอ้ ดี ถ้าเราดมแล้วเรารู้เลยว่าเป็นกลิ่นที่แบบไทยมาก ใช่ เป็นดอกไม้ เพราะว่าเนี้ยค่ะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติหมดเลย คืออย่างที่บอกมาเขาเป็นมะเร็ง คือเราไม่สามารถใช้อะไรที่แบบมันกระทบเขาได้ อันนี้ก็เลยทำขึ้นมา ตอนแรกทำเซตนี้ก่อนแล้วมาก็บอกอุ้ยแต่มาฉีดแอลกอฮอล์เข้าตัวทุกวันมาแบบมันเขาป่วยอยู่เขาก็เลยกลัวเลยบอกงั้นทำอันนี้ก็ได้เป็นส่วนผสมของน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ แต่อัญมณีข้างในคือสวยมาก ใช่ นะ อัญมณีนี่มาจากทั่วโลกนะคะ จริง ๆ มีกระดาษสอนใช้อยู่แต่ว่าเก็บกลับไป เดี๋ยว ได้ มี เล มาย ให้ นี่เลย ถือว่ารับมอบตรงนี้เลยคุณอา ใช่ เรามาตรงนี้นะนี่เนี่ยฮะ ดูนะฮะ โอ้เลวี่ อ๋อ ค่ะ นายขอสำเนียงทีค่ะ โอ้เลวี่ นี่ ฝรั่งเศสอะ ภาษาไทยก็คืออรวี ใช่ค่ะ นะฮะ แล้วถ้าอยากจะดาวน์โหลด ค่ะ เราจะต้องทำยังไงมีช่องทางไหนบ้างคะ ต้องบอกว่าแอปเนี่ยนะคะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple เลยนะคะ ก็คือ AURLAVIE ตามชื่อน้ำหอมเลยค่ะ เป็นแอปกับน้ำหอมเป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะ หรือนอกจากการดาวน์โหลดในแอปแล้วนะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจอ๋อ Diary นะคะ หรือว่าทาง YouTube ก็มีนะคะ มีคลิปสอนหมดเลยห่วงจุ้ยห่วงอะไรเงี้ยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่คนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลย YouTube ชื่อคุยกับอ๋อค่ะ คุยกับอ๋อ ใช่ตามตรงตัวเลยคุยกับอ๋อคือแบบเรามาคุยกันนะว่าเรื่องนี้จริงเรื่องนี้ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยงามนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เอามาให้นะค เรา รับ เอาไปใช้ค่ะ เพราะว่าจากแอปอะค่ะ มันจะใช้ฟรีอยู่แล้วก็ลองดู ลองดูว่า ใช่ แล้ว วันนี้ จะเห็นผลเลยค่ะ มัน ใช่ จะต้องเห็น ค่ะ เล ว่าย กลิ่นไหนเรื่องอะไร ใช่ ดีเลย ยิ่งมีปัญหานอนหลับอะค่ะ ตัวเนี้ยช่วย เขาไปเอาไว้ที่หมอน อืม แล้วทำ ไอ ให้ ตัวนี้ หลับ ช่วยได้ไหม ได้ ค่ะ ก็เหมือนกัน ตัวนี้ถ้า เปิด ถาม กลิ่น อ๋อ ตามที่แอปบอก ปัญหาคือเวลาเราบอกว่าเดี๋ยวมีผีมีอะไรไม่ดีอะค่ะ ถ้าวันนี้ฉีดตามที่บอกอะค่ะ มันจะทำให้วันนั้นเราจะรู้สึกเลยว่าเดินเข้าไปมันไม่เหมือนเดิม มัน อะไร โผล่ เงี้ย ใช่ โอ้ ต้องลองใช้ค่ะ ใช่ ครับ ค่ะ นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะเอายืนเรียงกันตรงนี้เลยครับก็คุณสุภรัตน์นะฮะคุณอ๋อสุภรัตน์ ค่ะ จงรุ่งเรืองนะฮะและคุณกัต ค่ะ เธอกุมพรนะฮะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ค่ะ น่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะ แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณในการชม แล้วก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละท่าน แต่ตอนนี้สายมูมาแรงมาก ถูก เนาะ อ๋ออยากให้คนมีส ติ ติมากกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างอ๋อเนี้ยอ๋อจะพูดเลยว่า ใช้แล้วดูผลก่อน ใช่ ยังไม่ต้องจ่ายตังค์ อ่า คือคุณมีเวลา 7 คุณ วั ไป น ใช้ ถ้าไม่ชอบหลังจากนั้นก็แคนเซิล ใช่ ลบจบ แต่เราคงไม่ขึ้นมาที่หนึ่งถ้ามันไม่ได้ผลไงนึกออกไหม ใช่ นะครับนี่ฮะคือช่วงสนทนาของเราในวันนี้เราไปที่ล้วงเรื่องเล่าครับเชิญครับ นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ เธอคือแม่ค้าที่โด่งดังจากเสื้อเพียงตัวเดียว หลังจากนั้นไม่นานเธอก็กลายเป็นเน็ตไอดอลจากการที่พูดไม่ชัด ตะเกียบในกล่องไหมคะอะไรนะ มีรสอะไรบ้างคะ มีรสเนยนม มีรสเนยเทลล่า มีรสเนยถั่วของเซคิปปี้ แล้วก็มีรสชิคแคทค่ะ การพูดไม่ชัดคราวหลังนี้มีคนติดตามไปดูคลิปของเธอใน TikTok มากกว่า 23 ล้านวิว จนเกิดเป็นคำถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าสร้างคอนเทนต์ แต่ก็ฟังดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ วันนี้เธอจะให้คำตอบกับเราครับโอลิฟโตเกียวโนบราหรือว่าน้องโอลิฟอรัญญาอภัยโสครับ สวัสดีครับ
จริงๆเหรอ23 ล้านวิวเหรอออลิฟครับ ใช่ค่ะ เยอะที่สุดตั้งแต่ออลิฟเคยทำมาหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ใช่ แต่การขายขนมก็ทำให้มีคนดูได้จากการที่ใส่เสื้อสีส้ม ใช่ ตัวเนี้ย ค่ะใส่เสื้อตัวนี้แต่ตอนนั้นมันไม่มีบรา ไม่มีบราข้างใน ไม่มีบรา นะฮะ ใช่ ไอการที่ไม่มีบราข้างในมันมีอีกประเด็นหนึ่งเลยนะฮะ ใช่ คนละเรื่องกันเลยนะครับแต่ตอนนั้นมีเท่าไหร่ตอนที่มีอะไรเนี่ยเสื้อส้มเราเรียกว่าเสื้อส้มต เสื้ อ อน ส้มตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำติ๊กต็อกเลย อ๋อตอนนั้นยังไม่มี ใช่ ทิกตอก แต่ว่ามาเริ่มทำที่เรามาเริ่มพูดเพราะว่าเราจะต้องขายออนไลน์แล้วเราก็แค่อยากบอกให้ลูกค้าของเรารู้ว่าขนมของเรามีรสอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีรสอะไรบ้างไหนลองพูดดิอ่ะ ค่ะตัวเกียวในกล่องของลิฟมีทั้งหมด 4 รสชาติค่ะ มีรสเนยนมนูเทลล่าเนยถั่วของสคิปปี้แล้วก็คิดแคทค่ะ ตัวเกียวในกล่องไหมคะอะไรนะ มีรสอะไรบ้างคะ มีรสเนยนม มีรสนูเทลล่ามีรสเนยถั่วของสคิปปี้แล้วก็มีรสคิดแคทค่ะ วิธีการพูดแบบนี้คือวิธีหรือเป็นธรรมชาติที่จริง ๆ ของออลิฟบอก ใช่ค่ะ คือยิ่งอยู่กับเพื่อนสนิทหรือเวลาแบบว่าเราไปเที่ยวกลางคืนดึกๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเรากินแล้วเราเมาอะไร เมาเนี่ยเนี่ยเสียงเมาเลยแหละ ใช่ลิฟก็จะพูดแบบนี้ค่ะ คือคนก็สงสัยว่ามันเป็นเสียงสองไงเขาเรียกว่าเสียงสองใช่ป่ะ ใช่คนเรามันลิฟมีประมาณ10 เสียง มีเสียงเยอะมาก ใช่ค่ะ ก็แบบมันก็มีหลายเสียงก็พูดอย่างนี้ พูดกับเพื่อนกับใครก็พูดอย่างนี้ค่ะ ไม่นับตอนเมาสิ ใช่พูดดีหนูก็พูดกับคุณอาอยู่ อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ นะฮะเธอยืนยันนะฮะว่านั่นคือเสียงหนึ่งของเธอนะฮะแต่ว่าที่เธอดังมาก่อนหน้านี้สำหรับท่านที่อาจจะลืมไปแล้วหรือว่าอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนก็คือเสื้อส้ม เสื้อส้ม ตัวนี้ ใช่ค่ะ ดังมาจากเสื้อแหวกอกโนวาขายโตเกียว ใช่ เนยกรอบ ใช่ ตอนนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือหนูเช่าหน้าร้านพี่เขาขายเสื้อผ้าอยู่ ก็คือเวลาพี่เขาเอาเสื้อผ้ามาใหม่พี่เขาก็เลยขอว่าถ้ามีมาใหม่ๆ ก็ใส่แล้วก็รีวิวลงเพจให้หน่อยนะ ลงเพจพี่เขาแล้วก็วันนั้นหนูก็คุยกับรุ่นพี่ที่เขาเป็นคนดังในเชียงใหม่ว่าแบบเดี๋ยวพี่เขาจะเข้ามารีวิวให้ที่ร้านของหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นคุยกันเสร็จปุ๊บอยู่ๆพี่เขาก็โทรเข้ามาเลยว่าน้องเดี๋ยวอาจจะเข้าไปรีวิวร้านให้เนอะแล้วเราก็ใส่ชุดนี้มาแล้วพี่เขาพอพี่อีกแป๊บนึงพี่เขาก็มาถึงที่หน้าร้านแล้วก็เดี๋ยวถ่ายเลยเนอะน้องมาทำตัวเกียวให้หน่อยก็ถ่ายแล้วก็เป็นภาพนั้นออกไปพอพี่เขาเอาไปลงของเพจพี่เขามันก็เลยกลายเป็นกระแส ใช่ ยอดขายพุ่งเลยไหมอ่ะหลั ใช่ งจากนั้น ยอดขายก็ดีขึ้นค่ะจากตอนแรกนะ หนูแบบรู้จักพี่ๆแบบเป็นเจ้าของร้านเหล้าหนูต้องแบบไปขอให้เขาซื้อให้หนูอ่ะเพราะว่ามันขายหน้าร้านเสร็จ แล้วมันยังมีขนมที่เราทำไว้ต่อวัน เราก็ต้องขายให้หมดทุกวันเพราะไม่งั้นเราก็แบบพอมาอีกวันมันก็จะไม่อร่อย จากที่ขายต้องทำอย่างนั้น หลังจากที่เป็นกระแสก็ขายดีขึ้นก็แบบวันละ200 ถึง 300 กระปุกจากที่ขายได้วันละ 20-30 กระปุกต่อวันค่ะ โอ้โห ใช่ 10 กว่าเท่าเลย ใช่ค่ะดีขึ้นเลย กระแสด้านลบก็มีใช่ไหม ใช่ ในช่วงนั้นเนี่ยที่พอใส่เสื้อตัวเนี้ยมันเป็นยังไง ก็โดนคนเหมือนแบบว่าเราแต่งตัวแบบนี้เราขายหรือเปล่า เราไม่ได้ขายขนมเราแบบทำอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อค่ะ ใช่ โทษ ใช่ ขายตัว ใช่ เขา อะไรแบบนั้นแบบว่าทำไมต้องใส่ขนาดนี้ใส่ชุดอื่นใส่ไข่ก็ได้ทำไมถึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี แล้วพวกโรคจิตก็มีใช่ไหม โรคจิตมีค่ะก็แบบอย่างหนูไปออกบูธใช่ไหมคะก็คือเขาก็โทรมาเพราะว่าถ้าซื้อขนมของเราไปเราจะมีเบอร์ใส่ติดกล่องไปเลยว่าถ้าอยากซื้ออีกก็สั่งออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โทรมาที่เบอร์เราแล้วพอโทรมาเขาก็แบบว่าเพิ่งเดินผ่านน้องไปแบบเห็นของน้องแล้วแบบใหญ่มากเลยว่ามีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่พอเราได้ยินอย่างนี้นเราก็เลยตกใจเราก็เลยไปแจ้งความเพราะว่าเป็นออกอีเวนต์เพิ่งเจอเราแล้วเขาเพิ่งเดินผ่านเราไปแล้วเขาโทรมาเลยหนูก็เลยกลัวหนูก็เลยไปแจ้ง อ๋อ ความ หมายความว่าที่ผ่านมานี่ก็เป็นการโพสต์เข้ามาอินบ็อกซ์เข้ามาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ค่ะ แต่นี่คือหมายความว่าเหมือนว่าอยู่ใน ใช่ ประชิด เขา แล้ว บอกว่าเนี่ยเพิ่งเดินผ่านเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ากลัวพอ ใช่ มา ก็เลย เข้ามา กลัว ประชิดตัวแล้ว ใช่ ไม่ได้
ตรงนี้ขออนุญาตพูดนะครับว่าการแต่งตัวโป๊ของน้องโอลิฟก็จริงนะฮะ ค่ะ แต่ว่าการแต่งตัวโป๊ของผู้หญิงในทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่ได้เป็นจุดที่จะอนุญาตให้ผู้ชายคนใดๆเลยที่จะคุกคามทางเพศกับเธอคนนั้นได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแล้วก็มีคนดราม่าในเรื่องรูปร่างหน้าตาของโอลิฟด้วยโอลิฟมีอะไรที่จะต้องดราม่า หน้าอ้วนจมูกแบบเป็นหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหมูตรงไหนล่ะ ก็มันใหญ่ค่ะ แล้วก็เรื่องหน้าอกนมเราด้วยนมแบนนมอะไรแบบยิ่งเรื่องนมแบนแล้วแบบมาใส่เสื้ออย่างนี้อีกด้วยถ้ามันไม่ทำมาดีๆ แล้วอยากใส่เลยก็ค่อยใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหเลย ใช่ วิจารณ์ว่าเราหุ่นไม่ดีหน้าอกเล็กไป ใช่ แล้วจะทำยังไงเห็นบอกว่าโอลิฟบอกตอนนี้เริ่มจะตัดสิน เรา ใจ จะ แล้ว แก้ไขตรงไหนเราก็จะแก้ไขในส่วนที่มันแก้ไขได้ที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา เช่น นมหนูก็จะทำจมูกหนูก็จะทำถ้าหนูดำหนูก็จะไปทำให้มันขาว อ๋อ ใช่ เพราะว่า ค่ะ เขาวิจารณ์มาอย่างนี้เราจะ ใช่ เราจะทำเลย หนูจะทำค่ะ หนูจะสู้ถึงแม้ว่าหนูจะกลัวเจ็บ ใช่ค่ะ หนูเป็นคนกลัวเจ็บ ศึกษาแล้วยังอ่ะ ศึกษาหนูก็ดู เหรอ หลายๆที่ใช่ค่ะ โอลิฟเคยดูรายการของอาใช่ไหม เคยดูค่ะคุณหมอ อานำเสนอเรื่องของทำศัลยกรรมในรายการของเรามาหลายครั้ง ใช่ คุณหมอท่านนี้ก็เคยมารายการอาหลายครั้งเหมือนกัน ค่ะ เราไปถ่ายทำวิดีอาร์มา ค่ะ นะเป็นการศึกษา เรื่องของการว่าจะทำหน้าอกเนี่ยจะต้องศึกษาเรื่องอะไรยังไงบ้าง ค่ะ เราไปชมเลยนะฮะหมอสองครับหมอสองหมอนพรัตน์รัตนวราหะครับเชิญชมครับ สำหรับข้อควรรู้เบื้องต้นนะครับก่อนทำศัลยกรรมหน้าอกนะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่จะทำศัลยกรรมหน้าอกจริงหรือเปล่าเรามีหน้าอกซึ่งอาจจะมีขนาดเล็กหรือมีหน้าอกหย่อนคล้อยซึ่งเป็นปัญหาของเราไหมเรามีโรคประจำตัวต่างๆ ที่มีความเสี่ยงในการผ่าตัดหรือเปล่าอันต่อไปก็คือว่าการที่เราไปปรึกษาคุณหมอเนี่ยเราต้องเชื่อฟังคุณหมอด้วยนะครับอย่าไปฝืนเกินไปเช่นบางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองต้องทำใหญ่ๆแบบใหญ่มากๆเลยปรากฏว่าเกินตัวนะครับคุณหมอเนี่ยจะช่วยในการวัดขนาดนะครับวัดขนาดของฐานหน้าอกเองหรือว่าเนื้อว่ามันหนามากน้อยแค่ไหนนะครับความสูงสัดส่วนร่างกายจะช่วยเราในการตัดสินใจในการเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมกับเรานะครับนอกจากนี้นะครับเราก็อาจจะต้องศึกษาถึงข้อดีข้อเสียนะครับในการเสริมหน้าอกนะครับการเสริมหน้าอกเนี่ยแน่นอนมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัวในการเข้าสังคมนะครับแต่ข้อเสียเองก็เยอะเหมือนกันนะครับเช่นบางทีเนี่ยผ่าตัดแล้วมันมากเกินไปน้อยเกินไปเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนติดเชื้อนะครับหรือมีอาการชาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ซึ่งเราต้องระวังสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างเราก็ต้องทำใจว่าถ้าหากมันเกิดความเสี่ยงเหล่านั้นเราต้องรับได้นะครับนอกจากนี้เราก็ต้องศึกษาถึงสถานที่ที่เราอยากจะไปทำศัลยกรรมนะครับอย่าเห็นแก่ราคาที่บางทีอาจจะบอกว่าโอ้โหถูกมากเลยล่อใจมากๆบางทีมันอาจจะไม่มาตรฐานไม่สะอาดซึ่งเราก็เห็นมานักต่อนักแล้วนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับแล้วก็เช็คถึงคุณหมอเป็นคุณหมอที่เป็นแพทย์เฉพาะทางไหมนะครับอาจจะสามารถเข้าไปเอาชื่อนามสกุลคุณหมอเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของแพทยสภาและก็ต้องไปดูไปถึงสถานที่ผ่าตัดด้วยนะครับเพราะห้องผ่าตัดเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการผ่าตัดเลยเพราะเชื้อแบคทีเรียแม้แต่นิดเดียวมันก็จะกระตุ้นทำให้ร่างกายสร้างพังผืดเกิดปัญหาหน้าอกแข็งไม่สวยงามในที่สุดนะครับดังนั้นต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนที่จะทำศัลยกรรมหน้าอกครับ นั่นแหละครับเนาะได้รู้หรือยัง รู้แล้วค่ะ มีเรื่องที่ต้องศึกษาเยอะนะ ใช่ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่ตัดสินใจว่าจะไปก็ไปนะมันต้องศึกษาให้ดีก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพลาด ดีๆก่อนใช่ค่ะ อืม ทำผิดชีวิตเปลี่ยน ใช่นะ ทำผิดที่ชีวิตเปลี่ยนค่ะ นั่นแหละเนี่ยฮะท่านผู้ชมน้องอลิฟจะไปทำหลายอย่างนะฮะก็มาเปิดเผยกับเราตรงนี้นะฮะเราจะท่านที่ติดตามชีวิตของน้องอลิฟไม่ว่าจะเป็นการดูด้วยความรำคาญเสียงก็ตาม มันเชื่อบ้างอะไรบ้างนะ แต่ชีวิตของเธอก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่ง ค่ะ และกำลังจะไปปรับปรุงชีวิตของเธอให้ดีขึ้นนะฮะ ใช่ค่ะ เพื่อหนีคำบูลลี่ให้ได้ ใช่ นะฮะ ค่ะเราจะเริ่มต้นใหม่ทุกๆอย่าง เราจะเริ่มต้นไหนเอาเลยครับ เรามีเรื่องที่จะต้องพูดจากันอีกเยอะแยะนะฮะ ค่ะ
เช่นเรื่องมือที่3นะฮะล่าสุดน้องเวฟกับป้าพรพวกเราเคยจำได้นะฮะน้องเวฟกับป้าพรซึ่งก็เป็นคู่รักต่างวัยเคยมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะและล่าสุดนี่มีข่าวลือนะฮะว่าน้องโอลิฟนี่เป็นมือที่3ของน้องเวฟกับป้าพรรักต่างวัยที่เคยนั่งอยู่ตรงนี้ป้าพรอายุเท่าไหร่58 ใช่ค่ะ น้องเวฟอายุเท่าไหร่นะ 18 18 เองเขารักกันแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ ใช่ ล่าสุด ค่ะ มีข่าวว่าเลิกกันแล้ว เพราะคนนี้ทำให้เลิกกันจริงเปล่า เขารักกันก็คือเขารักกันแต่หนูก็แค่เพิ่มเติมหนูเข้ามา แต่ว่าไม่ได้เป็นไรเป็นพี่น้องกันค่ะ เดี๋ยวโอ้เขาเพิ่มเติมก็มาเพิ่มยังไง ไม่คือหมายถึงเป็นเพื่อนใหม่กันไงคะคุณอาเราเป็นเพื่อนใหม่พี่น้องใหม่ที่เพิ่งมารู้จักกันก็เลยเพิ่มเติมเข้ามา เพิ่มเติ เพ ม ราะ ครับ เขาชอบบอกว่าแบบว่าใครก็ชอบพูดว่าเขาเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูเข้าไปก็เป็นเพิ่มเติมค่ะ นี่ก็พูดอย่างนี้อ่ะ ใช่ เอาพูดอย่างนี้แล้วคนเข้าใจผิดไปเพิ่มเติมอะไรเขาเล่า อ๋อถูกต้องค่ะ เขารักกันของเขา ใช่ แต่ว่าหนูอะเป็นแค่พี่น้องเขาค่ะ ทั้ง เป็น 2 คนค่ะ ใช่ ทำไมถึงไปเป็นพี่น้องเขาเป็นพี่น้องใครเวฟหรือว่าป้าพร หนูเป็นน้องพี่พรแต่เป็นพี่น้องเวฟค่ะ เป็นน้องพี่ใช่โอเค ถูกต้อง เป็น นะ เพราะว่า เพราะว่า ทำไมไปรู้จักกันได้ไง อ๋อรู้จักกันเพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกันค่ะ อยู่ไหทองคำเหมือนกัน อ๋อค่ายเพลงไหทองคำ รู้จักกันได้เพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยแบบให้มาเข้ามาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะ แล้วข่าวที่ว่าเป็นมือที่3เนี่ยมันมาจากไหน หนูเปล่าค่ะ หนูเปล่า หนูเปล่าหนูคือจริงๆเขาชอบบอกว่า คือคนชอบคอมเมนต์ว่าทำไมหนูต้องไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆเขามาอยู่กับหนู เดี๋ยว ทั้งคู่เลยคือหมายถึงแบบเวลานัดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบ้านหนู มาที่คอนโดหนูแล้วก็ไปที่เชียงใหม่ก็ไปอยู่กับหนูที่บ้าน ไปออกบูธขายขนมอะไรอย่างงี้หนูก็ชวนไปเที่ยวไหมเขาก็มาหาหนู แต่คนชอบคิดว่าคนที่ดูคอมเมนต์หรือภาพเดียวอะไรเงี้ยเขาชอบบอกว่าเนี่ยชอบไปอยู่กับเขาอยู่กับหนู ไม่ใช่เราไปอยู่กับเขา ใช่แล้วคนชอบบอกว่าเนี่ยชอบไปอยู่กับเขาจังเลยน่ะทำไมต้องไปอยู่แทรกกลางเขาจริงๆไม่ใช่ค่ะเขามาอยู่กับหนู เขามาพักที่บ้าน หนู น้องลิฟที่เชียงใหม่ ใช่ ก็มาด้วยกันทั้งคู่เลย ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกันทั้งคู่ฮะบอกว่ามีวันหนึ่งที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรนะ มีการล่ำลากันที่สถานี ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่พรกลับมาที่กรุงเทพ คนเดียว และน้องเว็บอยู่นู่นกับหนู อันนี้เนี่ย ใช่แต่ว่าอยู่กับหนูก็มีคนอื่นด้วยค่ะ มีเพื่อนหนูด้วย ทำไมป้าพรถึงกลับก่อนไปเชียงใหม่ เขาไปด้วยกันแล้วป้าพรกลับก่อน ค่ะ แล้วก็ทิ้งน้องเวฟไว้อยู่กับโอลิฟกันสอง ไม่ทิ้งคุณอา อ๋อ พี่พรกลับแป๊บเดียวกลับ2 วันมาดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยดูแลลูกเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่ค่ะ ไม่ได้ เขาไม่ได้เลิกกันเลยค่ะ เขายังรักกัน เขา ดีอยู่ ไม่เคยเลิกกันเลยค่ะ เขายังรักกัน ใช่ ดีอยู่ไม่เคยเลิกกัน ค่ะ นะฮะแล้วภาพที่เห็นอยู่นั้นก็ไม่มีอะไร ก็เป็นพี่น้องกันค่ะ ก็เล่นกันแบบนี้คุณอาก็เล่นปกติ คนอื่นเขาก็เล่นกัน แบบนี้ เล่นกันยังไง เล่นกันหมายถึงแบบกอดคอกินข้าวป้อนข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยป้อนกันไม่หนูก็ป้อนพี่พรเหมือนกันพี่พรก็ป้อนหนูก็แบบชิมนี่ไหมอร่อยก็แบบยืนป้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ใช่แต่คนแบบทำไมต้องป้อนกันก็ป้อนกันอะ ก็คงธรรมดาประมาณนั้นใช่ไหม ธรรมดาค่ะ เอาเป็นว่าข่าวลือที่บอกว่าเป็นมือที่3ทำให้น้องเวฟกับป้าพรเลิกกันไม่เป็นความจริงนะฮะท่านผู้ ถู ช ก มฮะ ต้องไม่ ไม่ เป็นความจริง เขายังรักกันอยู่ เขารักกันดี แล้วเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรา เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาใช่ไหม ค่ะ นะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น มีคลิปนู่นนี่นั่น ก็แค่ส่งเฉยๆไม่มีอะไร เอาคลิปส่งเอาไปดูสินี่แหละคือคลิปที่เป็นที่มาของดราม่าไปเป็นยังไงครับ ส่งพี่บอลไปไหนกันอะเหรอแล้วเวฟอยู่กับโอลิฟเหรอ ได้4 ถึง 5ก็ได้
พี่พรบ๊ายบายนะ โอ้ยบ๊ายบายพี่บอลนะ บ๊ายบายนะสวัสดีค่ะ โอ้ อุ๊ยจะร้องไห้ ร้องไห้เมียไม่อยู่ ฮะ แค่นี้เอง แค่นี้เองคือส่งพี่พรไปแล้วก็ จบเลยแบบคนคอมเมนต์บอกว่าอะไรนะทิ้งปลาย่างไว้กับแมว ทิ้งถูกแล้วค่ะ นั่นแหละทิ้งปลาย่างไว้กับแมว แมวอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่ ไม่จริงนะครับ ไม่มีอะไรใดๆในกอไผ่ ม่น้อง เป็นน้องเป็นนุ่งนะครับ ค่ะ ก็แสดงว่าน้อง น้องเป็นนุ่งน้องไม่นุ่งเลยแย่ แต่น้องไม่นุ่งแล้วก็โป๊แน่นะ ใช่ค่ะ ใช่เป็นน้องไม่นุ่งเห็นบอกว่าอย่างนี้ก็แสดงว่าโสดหรือเปล่า ค่ะโสดค่ะโสดนะคะจีบได้ค่ะ ใครที่อยู่ตอนนี้จีบได้ค่ะ ประชาสัมพันธ์ซะเลยนะครับจีบได้นะฮะออกรายการตรงนี้ซะเลยนะฮะเหมือนน้องแพทนะฮะแพทรายการตีสิบเนี่ยแหละครับ บอกว่าเขาพูดว่าไงรู้ป่ะ ฮะ รอคนมาจีบอยากโดนถีบตกจากคาน อ๋อ ใช่ไหม ไม่ต้องถีบก็ได้ดึง ของหนูดึงก็ได้นะคะ ของพี่แพทถีบโอเคค่ะ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็นะเป็นสเปคมีไหมสเปค สเปคคือหนูชอบแบบพี่บิวกินพี่ต่ออย่างนี้ค่ะ ไอ้ยา อุ้ยหนูเวลาหนูพูดห ต่อ นูต้อง ธนภ ม พ อง เหรอ สูงเลยนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ พี่เขาน่ารัก ทำไมถึงชอบอะไรแบบ ช นี้ อบพี่บิวกินเขาร้องเพลงเพราะ อืม พี่ต่อเขาก็เล่นหนังดีอะไรอย่างนี้ค่ะทำไมเวลาพูดถึงคนอื่นต้องทำเสียงอย่างนี้ ทำไมมันต้องเสียงอย่างนี้ ค่ะ อยู่ตลอด โอเค เวลา ค่ะ ก็นะฮะเป็นสเปค สเปค สำหรับท่านที่คิดว่าจะมาจีบน้องโอลิฟกันนะฮะดูสเปคตรงนี้หน่อยนะครับ ค่ะ ต้องคล้ายๆต่อธนภพนะฮะ ไม่แต่ว่านิสัยใจคอแค่ใจดีกับหนูก็พอ แค่ใจดีก็พอ ใช่ค่ะ อืม แล้วก็อย่ารำคาญหนูนะ อย่ารำคาญ คนไม่จะรำคาญก็เพราะพูดอย่างนี้แหละ ใช่ไหมเออ ก็เราเป็นอย่างนี้อ่ะเนาะ ต้องรับในความเป็นเราด้วย ใช่ เดี๋ยวนะ ขอร้องเถอะเรื่องเดียวเอง เรื่องเดียว ค่ะ ย้อนอดีตกันนิดหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อน ค่ะ นี้ตอนเด็กๆตั้งแต่สาวๆเด็กๆแล้วก็ยังสาวอยู่เนี่ย ใช่ เขาบอกว่าเกเร ดื้อหนูดื้อก็อย่างที่บอกมาตลอดเลยว่าเราอะเคยดื้อเกเรเหลวแหลกอะไรอย่างงี้ เหลวแหลก เหล ด้วย ว เหรอ แหลกในที่นี้ก็แบบว่า ก็มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าอย่างเรื่องดื้อก็แบบชอบไปเที่ยว อะไรอย่างงี้อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ค่ะ ใจแตกไง ใจแตก ใช่ ใจแตก ใช่อะไรอย่างนั้นไปแต่ว่ามันก็นี่แหละค่ะ ตอนนี้เราก็เลยอยากจะเริ่มต้นใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้น ทำไมถึงอยากจะปรับตัวทำไม เพราะว่าเราก็โตขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าใช่โตแล้วแต่เสียงเราเป็นอย่างนี้ขอโทษด้วย เราก็โตขึ้นในเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตอะไรก็ว่าไป แต่ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเราก็พยายามจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ จะปรับปรุงไปถึงรูปร่างหน้าตาด้วย ถูกต้องนี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้ ฮะก็คือ ใช่ค่ะ ทำหน้าอก ใช่เรื่องนมโดนจากนมแบนนี่มันเจ็บนะ มันเจ็บมากค่ะเขาแบบมาว่าเราแล้วบอกว่าให้เราไม่ให้เราใส่เสื้อแบบนี้ทั้งที่เราชอบใส่แบบนี้ เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขกัน จะตัดสินใจทำแล้วแน่นอน เราต้องทำค่ะเราต้องทำค่ะคุณอาเพราะเราจะโดนว่าค่ะ ใช่ค่ะคุณอา ในช่วงของ หัวจะปวด ในช่วงของตีสิบเดย์ ค่ะ เราได้ให้ดูความรู้ในการที่จะคัดเฟ้นหรือว่าการศึกษาก่อนที่จะไปทำหน้าอกจากคุณหมอสองนะฮะวันนี้เอาเซอร์ไพรส์น้องโอลิฟซะเลยนะฮะเชิญมาตัวเป็นๆเลยดีกว่านะครับขอเชิญพบกับนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะครับหมอสองครับเชิญครับสวัสดีครับหมอ ส ค วั รั ส บ ดีครับ อ่า สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการตีสิบเดย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ยินดีครับผมยินดีครับ โอ้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะ ครับผม คุณหมอฮะน้องโอลิฟ เมื่อกี้ที่ดู ครับ VTR ใช่ไหม ครับ ใช่ ใช่เนี่ยฮะเขาตัดสินใจแน่นอนเลย ใช่ นะฮะเป็นบุคคลที่
อยู่ในสายตาของประชาชนมาโดยตลอด และตอนนี้ก็คงจะอยู่ในสายตาอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องที่เขาจะทำหน้าอกเนี่ยฮะ ครับผม คุณหมอแนะนำอะไรเขายังไงเขาต้องศึกษาอะไรก่อน ครับจริงๆน้องก็ได้นัดไปที่คลินิกแล้ว แต่ ใช่ไหม ว่ายังไม่ได้คุยมีแต่คุยโทรศัพท์ อ๋อ ใช่ ก็เขาติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ติดต่อนัดคิวปรึกษาเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ถึงคิวที่เขาจะได้เข้าไปปรึกษา วันนี้ก็เลยได้เจอก่อนเลยครับ ปรึกษากันกลางรายการเลย ได้เลยครับ โอเค ดีแล้วไม่ต้องรอ ไม่ต้องรออีกต่อไป โอเคฮะ ครับ อย่างน้องโอลิฟนี่จะต้อง ครับ อะไรยังไงก่อนไหมครับ ครับผมก็จริงๆเนี่ยการตรวจปรึกษาเนี่ยเราต้องไปตรวจร่างกายด้วย แต่วันนี้ผมจะให้ข้อมูลในภาพรวมก่อนนะครับว่าการจะทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยมันต้องศึกษายังไงบ้างนะครับหลักๆเนี่ยนะฮะก็คือเราต้องแน่นอนละเรามีปัญหาเรื่องหน้าอกเล็กนะครับเราก็อยากให้มันใหญ่ขึ้นให้มันมีเนื้อขึ้นแต่งตัวสวยนะครับซึ่งการเสริมหน้าอกต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นใจอย่างของน้องเองเนี่ยน้องก็มีปัญหาผมก็เคยติดตามคลิปน้องอยู่นะครับก็น่ารักดีนะครับน่ารักดีวันนี้ได้มาเจอตัวจริงนะครับน่ารักดีครับก็เวลาเราแต่งตัวเนี่ยมันก็จะมั่นใจขึ้นนะครับ ค่ะ แล้วก็ ใช่ น้องอาจจะเหมือนโดนบูลลี่มาหน่อยๆนะครั ใช่ ให้ เราโดน โดน ก็อยากให้มันมีวอลลุ่มขึ้น ทีนี้ก่อนทำเนี่ยเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่เราควรจะต้องศึกษานะครับว่าการจะทำหน้าอกเนี่ยเราก็ต้องศึกษาถึงข้อดีข้อเสียของมันนะครับความเสี่ยงต่างๆนะครับไม่ใช่ไปตามกระแสแฟชั่นเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยในยุคก่อนผมต้องย้อนความไปถึงยุคก่อนเนี่ยคนจะชอบทำหน้าอกแบบใหญ่ๆมากๆใหญ่ๆมากๆปุ๊บแบบอุ้ยรู้สึกยิ่งใหญ่มาก ใช่ ยิ่งดี ใช่ อย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับอันต่ คือ อ ไป ไม่ควรใหญ่เกินไป ไม่ควรใหญ่เกินไปครับ อ่ ครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงเนี้ยผมก็จะเจอเคสที่มีปัญหามาลดขนาดกันเยอะมากลดขนาดที่นี่คือเขาใส่ใหญ่เกินไปแล้วเกิดปัญหาเช่นปวดหลังเองก็ตามหรือว่าเนื้อมันบางลงเพราะซิลิโคนเนี่ยมันไปเบียดเนื้อจริงของเรานะฮะหรือคำได้เป็นริ้วๆนะครับหรือหน้าอกมันใหญ่เกินไปจนหน้าอกเป็นหน้าอกแฝดหน้าอกมันกลายเป็นเชื่อมกันหรือแม้กระทั่งใส่ใหญ่เกินไปหรือว่าวัสดุเกรดที่ไม่คุณภาพไม่ดีมันก็จะแตกนะฮะอันนี้ผมก็จะเจอปัญหาที่คนมาแก้กันเยอะนะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็ต้องศึกษาสถานที่ที่เราจะไปผ่าตัดว่าสะอาดปลอดภัยไหมอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวผมก็เองก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานนี้ที่บอกว่ามีปัญหาไปทำหน้าอกกันปุ๊บปรากฏว่าติดเชื้อกันแบบทั้งหมดเลยแล้วก็หน้าอกเบี้ยวผิดรูปนู่นนี่กันเป็นอันตรายถึงแม้กระทั่งถึงเสียชีวิตก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องศึกษาสถานที่ให้ดีอย่าไปดูว่าถูกราคาถูกนะฮะซึ่งบางทีเนี่ยผมฟังราคาแล้วเขาเอาอะไรใส่เข้าไปนะฮะเพราะว่าด้วยวัสดุเองด้วยราคาของค่าอุปกรณ์ต่างๆมันก็เกินแล้วเนี่ยครับใช่ครับ คือฟังดูมันไม่สมจริงว่างั้นนะ ใช่ ใช่ไหม ไม่ ฮะ สมจริง มันถูกเกินจริงไป ถูกเกินไปครับใช่ครับผมครับ โอเค ครับ อย่างน้องโอลิฟเนี่ย ครับ คิดว่าจะทำสักขนาดไหนครับ แล้วหนูทำตอนแรกบอกว่าอยากทำใหญ่ๆเพราะคุณหมอพูดเราก็ทำพอดีก็พอ ใช่ตอนที่เขาไปปรึกเขาปรึกษาเขาเจ้าหน้าที่ก็คุยว่าเขาอยากจะใส่355 ซีซี ใช่เพราะเราทำแล้วต้องใหญ่ อุ้ย ให้คนเห็นว่าที่ฉันท ใช่ครับซึ่งวันนี้ผมมาเจอตัวจริงน้องเนี่ยในเบื้องต้นดูก่อนเลยว่าน่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ถึง แต่ว่าเดี๋ยวไงวันที่เข้าไปปรึกษาเราต้องไปปรึกษากันอีกรอบอยู่แล้วเนี่ยไอ้ต้องวัดฐานหน้าอกอีกทีซึ่งผมก็จะมีเครื่องมือในการวัดเนื้อว่าหนาเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่นะฮะแต่ที่ประเมินเบื้องต้นวันนี้ที่บอกได้คือน้องเป็นคนตัวเล็กเป็นคนตัวเล็กแต่ว่าไม่ได้อ้วนมากนะครับแล้วก็ไม่สูงมากถ้าหากว่าเราใส่ใหญ่เกินไปนอกจากอันตรายแล้วเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเวลาแต่งตัวแล้วมันอ้วนมันตัน มันตันมันดูท้วม ตัน แต่งตัวก็ไม่สวยอีกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยไซส์ที่ผมประเมินคร่าวๆนะฮะก็อาจจะลงมาหน่อยอาจจะสัก300ซีซีบวกลบนะฮะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเนื้อต้นทุนมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื้อต้นทุนแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตัวคูณในขนาดสมมติว่าถ้าคนมาแบบผอมๆเลยเนื้อน้อยๆเลยอย่างนี้นะครับบางทีใส่ไซส์ใหญ่แล้วมันยังดูไม่ค่อยใหญ่แต่ถ้าคนที่มีเนื้อมาเนี่ยบางทีใส่นิดเดียวโอ้โหดูใหญ่มากเลยใช่ต้องดูว่าเรามีเนื้อเดิมหรือเปล่าแล้วก็อีกเรื่องคือความยืดหยุ่นของเนื้อเพราะว่าบางคนเนี่ยดูเนื้อเยอะแต่มันตึงก็มีรายละเอียดอย่างนั้นอีกนะครับใช่ครับบางคนเนี่ยเนื้อน้อยแต่ยืดหยุ่นดีก็มีใช่เราก็ต้องดูเรื่องของโครงสร้างเรื่องของเนื้อความหนาของผิวหนังความหนาของเนื้ออีกว่าเราจะเลือกซิลิโคนอย่างไรแล้วก็
ต้องดูไปถึงเรื่องของทรงหน้าอกที่เขามีอยู่แล้วผนังหน้าอกความกว้างความสูงความยาวมันก็จะมีไซส์ซิลิโคนซึ่งลงไปละเอียดอีกว่าควรจะเลือกซิลิโคนรูปทรงไหนควรจะสมมติถ้าเนื้อข้างบนมีน้อยๆเราก็อาจจะต้องเอาพุ่งมากหน่อยมันมีซิลิโคนละเอียดขนาดนั้นหรือถ้าสมมติเนื้อคนที่กว้างๆหน่อยมีเนื้ออยู่แล้วแล้วก็ใส่กว้างหน่อยเลือกซิลิโคนแบบชนิดแตกต่างกันไปตามแต่สรีระของแต่ละคนครับผมเรามีตัวอย่างซิลิโคนตรงนี้ใช่ไหมครับครับผมเนี่ยฮะ ซิลิโคนหลากหลายประเภทครับดูครับนี่ครับครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะฮะอันนี้มันของจริงครับนี่ของจริงเลยครับมันต่างกันยังไงนี่จับบ้างได้ครับจับได้ครับก็ที่เราเห็นใสๆนี่นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าซิลิโคนผิวเรียบต้องอธิบายว่าในยุคก่อนอดีตเนี่ยนะครับเขาผลิตมีแต่ซิลิโคนผิวเรียบแล้วมันเกิดปัญหาเสริมหน้าอกแล้วเกิดปัญหาว่าหน้าอกมันแข็งเขาก็เลยผลิตผิวทรายขึ้นมาผิวทรายก็เป็นแบบนี้นะฮะเราจับดูมันจะสักๆลองจับดูได้ครับมันจะสักๆแบบนี้ผิวทรายนิ่มแต่ว่าพอไปอยู่ในร่างกายเนี่ยร่างกายจะสร้างพังผืดมากมันก็เลยแข็งเขาก็เลยผลิตผิวทรายมาแต่ในระยะหลังล่าสุดเนี่ยผิวทรายบางชนิดหยาบมากเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ALCL นะครับก็คือเป็นเนื้องอกต่อมน้ำเหลืองที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมแต่ว่าอุบัติการคือบอกว่าน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆดังนั้นคงไม่ต้องกังวลก็ยังสามารถใช้ได้อยู่มีบางชนิดเท่านั้นของซิลิโคนที่ถูกระงับการใช้ไปด้วยคุณภาพที่ไม่มาตรฐานนะครับหรือด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตามมาบางชนิดเองก็เสี่ยงเป็นมะเร็งก็มีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเกรดที่เราใช้ในประเทศไทยเองเนี่ยก็คือถือว่ามาตรฐานแล้วก็ไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะครับรวมถึงรูปทรงนะครับถ้าสมมติเราดูอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกลมๆใช่ไหมครับกลมๆแต่อันเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นหยดน้ำวิทยาการขึ้นมาอีกหยดน้ำเนี่ยพอมองด้านข้างมันก็จะเหมือนหยดน้ำซึ่งเวลาเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูสวยเป็นธรรมชาติกว่าอันนี้กลมธรรมดาใช่ไหมอันนี้เป็นหยดน้ำอันนี้หยดน้ำใช่ครับวิธีดูหยดน้ำดูด้านข้างนี้ใช่ดูด้านข้างนี่หยดน้ำมันจะเหมือนเป็นหยดน้ำเวลาเสริมปุ๊บก็รูปทรงก็จะสวยเหมือนของจริงโดยเฉพาะคนที่เนื้อบางๆหนังบางๆเนี่ยถ้าใส่ทรงกลมธรรมดามันจะเป็นบล็อกอันไหนที่ไม่หยดน้ำคุณหมอที่ธรรมดาอันนี้ครับอันนี้หยดน้ำใช่ซึ่งหยดน้ำเนี่ยเขาจะมีมาร์กเกอร์อยู่ข้างหลังข้างบนข้างล่างซึ่งคุณหมอเนี่ยเวลาเสริมเขาต้องรู้ว่าอันไหนข้างบนข้างล่างถ้าใส่ผิดปุ๊บเนี่ยหน้าอกเบี้ยวเลยชีวิตเปลี่ยนหน้าอกเบี้ยวเลยถ้าใส่ผิดมันจะไปอย่างงี้ใช่ครับมันก็กลายเป็นแบบนี้มันต้องงี้ใช่ครับกล้องนี้ดูด้านข้างนะฮะด้านข้างใช่ถ้าใส่ผิดมันจะเป็นอย่างนี้มันจะชี้อยู่ด้านบนครับผมใช่ไม่ได้แล้วไอ้นี่แหละฮะอันนี้เป็นทรงกลมแล้วก็ใช่ครับผมแล้วก็มันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาอีกนะครับบางชนิดเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็นทรงกลมก็จริงแต่มันจะมีการเคลื่อนเวลาที่นอนปุ๊บมันก็จะเอียงไปอีกด้านหนึ่งพอนั่งปุ๊บมันก็กลายเป็นหยดน้ำอย่างนี้ก็มีอีกเหลือนั่นอันไหนแบบนี้ครับนั่นคืออันนั้นนี่เป็นแบบนี้พอมันเอียงปุ๊บนะครับมันก็จะคล้ายๆหยดน้ำด้านข้างนะฮะใช่ครับแล้วก็เวลานอนก็คือเอาไว้ง่ายว่ามันก็จะคล้ายๆของจริงครับซึ่งมันมีวิวัฒนาการมานานมากๆแล้วก็ซิลิโคนเหล่านี้ที่เราเลือกใช้ก็ต้องเป็นเกรดที่เรียกว่าผ่านอย.ประเทศไทยนะครับหลายๆแบรนด์เราก็ต้องผ่านอย.สหรัฐด้วยอะไรครับซึ่งปัญหาของซิลิโคนเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาที่ต้องบอกว่าปัญหาใหญ่พอสมควรเพราะว่านอกจากที่คนมาแก้ช่วงนี้กันเยอะๆเรื่องลดขนาดแล้วเนี่ยผมเคยเจอแม้กระทั่งปัญหาหน้าอกแตกใช่หน้าอกแตกคือเมื่อก่อนมีข่าวที่บอกว่าขึ้นเครื่องบินแล้วหน้าอกแตกบนเครื่องอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครเสริมเกิดแรงดันอะไรเงี้ยมันไม่จริงแตกโบ้เลยมันไม่จริงครับการแตกของหน้าอกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุว่าวิธีการและเทคนิคการผ่าตัดมากกว่านั่นคือว่าเวลาผ่าปุ๊บบางทีอาจจะเกิดพังผืดแล้วมันเกิดรอยพับรอยย่นรอยพับรอยย่นแล้วมันก็เสียดสีกันไปนานๆมันก็จะฉีกแล้วมันก็จะรั่วแล้วมันก็จะรั่วซึมแล้วมันก็จะแตกนะครับหรือเกรดวัสดุที่ไม่มาตรฐานนะครับมีหลายเคสเองที่เข้ามาผ่าตัดแก้ไขตามคลินิกต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นยี่ห้อนี้แต่เขาทำมาราคาถูกค่อนข้างจะราคาถูกนะครับแต่ถูกก็ทำนะใช่คนก็จะชอบไปทำเพราะมันราคาถูกแต่ปรากฏว่าพอมาผ่าแก้เป็นตัวหนังสือจีนซึ่งผมว่าแบรนด์นี้ไม่มีในประเทศไทยใช่ครับหรือบางทีก็เป็นแบรนด์ที่ประเทศไทยเลิกใช้ไปแล้วนะครับแม้กระทั่งเคยมีเคสที่หน้าอกเบี้ยวผิดรูปมานะครับผมดูปุ๊บก็รู้อันนี้หน้าอก
ซิลิโคนน่าจะรั่วซึมก็ต้องส่งไปทำอุลตราซาวด์นะครับหรือไปทำ CT สแกนแล้วก็จะพบว่ามีเจลของซิลิโคนมันลีกออกมานอกแคปซูลครับซึ่งอันเนี้ยหน้าอกเขาก็จะเบี้ยวผิดรูปพอเจลที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันร่างกายเรารับไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหาว่ามีการสร้างพังผืดหนาขึ้นแล้วก็หน้าอกแข็งขึ้นหรือแม้กระทั่งมันบีบจนกระทั่งมันแตกมีหลายเคสเหมือนกันแต่ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอเลยตอนผ่าตัดเข้าไปนะครับเวลาผ่าเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีผนังที่เรียกว่าเขาเรียกพังผืดเนี่ยเยอะหนากว่าปกติแล้วพอเปิดเข้าไปปุ๊บเจลมันฟูดออกมาเลยใช่ฟูดออกมาเลยเป็นน้ำเลยครับพอเจลมาเจอร่างกายเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยากันทำให้เชลล์ผิวของตัวซิลิโคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บเราต้องดึงอย่างระวังเพราะว่าข้างในจะมีเจลเยอะมากแล้วเราต้องเช็ดทำความสะอาดมากๆเลยนะครับก็เป็นซิลิโคนที่แตกแล้วใช่ผมเคยเจอเคสที่แตกทั้งสองข้างก็มีแตกข้างเดียวก็มีนะครับหรือในบางเคสเองไม่แตกแต่มาด้วยหน้าอกแข็งครับหน้าอกแข็งเนี่ยมันเกิดได้จากหลายอย่างหลักๆเลยก็คือเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดอันนี้ก็สำคัญเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยถ้าเราผ่าตัดแบบด้วยความรุนแรงมากเสียเลือดเยอะเกิดเลือดข้างหลังผ่าตัดมันจะกระตุ้นให้มีการสร้างพังผืดเยอะตามมาและมันก็ทำให้หน้าอกแข็งได้อันต่อไปคือซิลิโคนเกรดไม่มาตรฐานมันจะมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างพังผืดมากกว่าปกติและอันต่อไปก็คือเรื่องของห้องผ่าตัดที่สะอาดไม่เพียงพอหรือเทคนิคหรือเครื่องมือผ่าตัดที่สะอาดไม่เพียงพอถึงแม้ถ้าไม่สะอาดมากๆเลยก็ตามในข่าวเลยคือติดเชื้อตั้งแต่แรกๆเลยเดือน2เดือนติดเชื้อใช่อุปกรณ์ต่างๆติดเชื้อเป็นหนองเลยที่ต้องไปผ่าออกแล้วบางทีเนี่ยแตกออกมาหรือว่าเป็นหนองทะลุออกมานะครับผ่าเข้าไปปุ๊บพอหายปุ๊บอกเบี้ยวผิดรูปต่างๆเนื้อหายนะครับหรือบางเคสก็จะเป็นพังผืดที่แข็งๆอยู่ข้างในนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเกิดได้หมดเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเคสที่หน้าอกมาด้วยปัญหาหน้าอกแข็งนะครับหน้าอกแข็งเนี่ยผมก็รู้เลยว่าเอ็กซเรย์มันจะมีคล้ายๆเกล็ดแคลเซียมเกล็ดหินปูนอยู่ข้างในเราจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีเกล็ดแล้วเราก็ผ่าเข้าไปอย่างเคสกรณีแบบเนี้ยผมผ่าเข้าไปปุ๊บนอกจากพังผืดแข็งหน้าอกดูเบี้ยวผิดรูปไม่เท่ากันแล้วเนี่ยพอเราเอาซิลิโคนออกมาเราจะเห็นเลยครับว่าตรงตามผิวของซิลิโคนเนี่ยมันมีเกล็ดเขาเรียกว่าเกล็ดหินปูนนะครับก็คือแคลเซียมมาจับทำให้ผิวซิลิโคนเนี่ยไม่เรียบนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำรวมถึงหินปูนเกาะอยู่ในพังผืดที่อยู่ในหน้าอกด้วยซึ่งวิธีการแก้ไขเคสนี้ยิ่งยากไปอีกเราต้องไปค่อยๆเลาะเอาไอ้เกล็ดหินปูนออกมาเป็นชิ้นแล้วก็ไปเอาพังผืดที่หนาๆนี้ออกมานะครับเอาออกมาเพื่อให้เนื้อเราเนี่ยกลับมานิ่มเพื่อให้การผ่าตัดแก้ไขนี้เนี่ยมันดูเป็นหน้าอกที่นิ่มและชิดสวยเป็นธรรมชาติตามปกติครับเราไปดูคลิปผู้ที่ไปทำแล้วก็ต้องแก้ไขนะฮะว่าที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอจะอธิบายอีกครั้งนึงว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนี่ฮะคือการแก้ไขถ้าผิดพลาดนะครับน้องโอลิฟต้องดูไว้นะฮะระวังกลางนะฮะเชิญครับผมอันนี้ก็เป็นซิลิโคนที่ผมบอกนะฮะก็เป็นซิลิโคนที่ไม่มาตรฐานไม่มีคุณภาพนะครับเวลาเราคนไข้ก็จะมาด้วยปัญหาหน้าอกที่แข็งกว่าปกติหรือเบี้ยวผิดรูปนะครับพอผ่าเข้าไปปุ๊บปรากฏมันแตกอยู่ข้างในหรือมันมีรอยรั่วเนี่ยฮะเจลมันก็จะออกมาเยิ้มๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะข้างล่างนั่นก็คือเป็นเจลที่มันหลุดออกมาแล้วแล้วก็มันทำให้ผิวของซิลิโคนเปลี่ยนสีเป็นกระดำกระด่างน้ำตาลแบบนี้นะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นคือแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนี่คือแตกเลยนี่คือคุณภาพของซิลิโคนที่ไม่มาตรฐานในการเสริมบางทีเนี่ยเราทำแบบราคาถูกๆนะครับไม่มาตรฐานแต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำแพงๆนะครับบางทีแพงๆก็ไม่ได้แตกต่างนะฮะเอาราคาที่เหมาะสมดีกว่านะครับนะฮะผิวของซิลิโคนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับต้องเลือกครับต้องเลือกนะฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเราเสริมหน้าอกนะครับผมเสริมหน้าอกเนี่ยเราก็จะมีกล่องให้กลับบ้านแล้วคุณจะใส่ไซส์นี้มีกล่องให้แล้วก็มีการ์ดให้การ์ดนี่ก็จะมีชื่อระบุชื่อคนไข้ซิลิโคนที่ใช้ทรงที่ใช้อยู่ในนั้นซึ่งเราต้องเก็บไว้หากมีปัญหาในอนาคตเราสามารถที่จะเอาเนี่ยไปให้คุณหมอได้ต้องเก็บรักษาไว้ว่าเป็นตัวนี้หรือแม้กระทั่งบางยี่ห้อเองอาจจะมีชิปอยู่ข้างในสามารถสแกนจากข้างนอกได้อย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับผมเอาละครับอันนี้ก็เป็นเคสที่มาด้วยปัญหาหน้าอกแข็งคือแข็งมากเลยนะครับแข็งแบบบางคนแข็งถึงขนาดที่มีความเจ็บเกิดขึ้นเลยไม่ใช่ว่าแข็งธรรมดาแล้วไม่สวยนะแล้วบางทีแข็งแล้วมันก็มีไหลขึ้นไหลลงนะครับนี่เราจะเห็นว่าผิวเนี่ยฮะที่เป็นสีขาวๆอันนี้คือ
เกล็ดหินปูนที่มันสะสมอยู่ที่ผิวของซิลิโคน โอ้ เนี่ยฮะทำให้เวลาคำปุ๊บโอ้โหมันไม่เรียบเป็นตะปุ่มตะปำนะครับ แล้วแกะออกได้ไหม ก็อันนี้มันฝังแน่นเลยครับแกะออกไม่ได้ แกะไม่ออกเลยอันนี้เราถอดออกมาปุ๊บเนี่ยยังมีไอสิ่งที่เห็นขาวๆเหล่านี้อยู่ในเนื้อคนไข้อีกจำนวนมากเลยครับซึ่งเราต้องค่อยๆลอกมันออกมาครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับที่ผมบอกว่าเกล็ดหินปูนอันนี้พอเราจับเนี่ยมันไม่นิ่มนะครับมันแข็งเลยนะครับเหมือนกระจกเลยครับ โอ้ยนี่คืออะไรฮะ ใช่ครับอันนี้คือผลึกหินปูนผลึกแคลเซียมที่ผมบอก เนี่ย ที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมา ใช่ครับร่างกายเราสร้างขึ้นมาหุ้มมันไว้ เพราะว่าอาจจะด้วยจากหลายอย่างบางทีก็อาจจะเป็นซิลิโคนคุณภาพดีก็จริง แต่ว่าระหว่างที่ผ่าตัดเนี่ยมันอาจจะเทคนิคสะอาดไม่เพียงพอพอสะอาดไม่เพียงพอปุ๊บมันไม่ได้ติดเชื้อในตอนต้น แต่การที่มีแบคทีเรียอยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีการสร้างเขาเรียกว่าไบโอฟิล์มนะครับตัวเนี้ยมันจะสะสมแล้วก็ร่างกายเราจะค่อยๆสร้างตัวของพังผืดมาหุ้มซึ่งทำให้มันแข็งขึ้นเรื่อยๆใช่ครับดังนั้นเนี่ยห้องผ่าตัดที่สะอาดจึงเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะผ่าตัดเสริมหน้าอกนะครับมันอาจจะไม่อักเสบติดเชื้อในช่วงของวันแรกๆเดือน2 เดือนแรกแต่ปัญหาระยะยาวถ้าห้องผ่าตัดไม่สะอาดก็จะเกิดปัญหาหน้าอกแข็งแบบนี้ครับ ห้องผ่าตัดของคุณหมอเนี่ยน้องโอลิฟเคยดูไหมรายการของนี่เคยบุกเข้าไปละเหมือนโรงพยาบาลยังไงอย่างนั้นเลยห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเลยโอ้โหเข้าไปห้องปลอดเชื้อเลยนะฮะ ก็เขาเรียกว่าเป็นห้องผ่าตัดแอร์คลาสหมื่นซึ่งก็คือว่าเป็นห้องผ่าตัดที่ใช้ผ่าตัดจริงๆนะครับแอร์เนี่ยมันเป็นแอร์ระบบที่เรียกว่าแอร์ฟอกอากาศนะครับผมเคยเอาเครื่อง PM 2.5 ไปใส่ข้างในนั้นน่ะเท่ากับ0ซึ่งผมก็ไม่คาดหวังว่าจะเป็นขนาดนั้นคือขนาด PM 2.5 คือพาร์ติเคิลที่เล็กมากๆแล้วนะครับยังไม่มีเลยฮะแต่เราต้องก่อนผ่าตัดเนี่ยเลยต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้มันฟอกอากาศก่อนใช่แล้วก็ระบบของห้องผ่าตัดเนี่ยของผมจะเป็นเหมือนคอมเพล็กซ์ที่มี3ห้องผ่าตัดเชื่อมกันแล้วก็เป็นศูนย์ผ่าตัดแล้วก็เราจะมีด้านหลังที่เป็นห้องที่เป็นประตูช่องทางที่ลำเลียงของส่งไปของสะอาดเข้าทางด้านหน้าด้านในเราก็จะเป็นบุกด้วยผนังที่เรียกว่าเป็นชนิดเฉพาะของห้องผ่าตัดโดยเฉพาะไม่ใช่แบบฝาห้องเย็นนะครับบางทีเราเห็นเพลินๆแล้วขาวๆเหมือนกันแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นฝาเฉพาะเป็นพื้นเฉพาะแล้วก็แอร์ที่ผมบอกเป็นแอร์คลาสหมื่นซึ่งมันสูงประมาณสักเกือบ2 เมตรดังนั้นเนี่ยห้องผ่าตัดเราต้องดีไซน์มาตั้งแต่ต้นว่าโอเคอันนี้เราดีไซน์ห้องผ่าตัดไม่ใช่จะไปดัดแปลงตึกได้เพราะว่าแอร์มันสูงมากแล้วก็ยังไม่รวมว่าถ้าห้องผ่าตัดที่มาตรฐานต้องมี36 ตารางเมตรนะฮะนั่นคือระบบ circulation ระบบไหลเวียนอากาศเนี่ยอากาศสะอาดตกลงมาที่เตียงแล้วก็ของสกปรกมันจะมีท่อระบายออกไปด้านข้างแล้วก็ประตูที่ปิดเนี่ยต้องปิดสนิทกว่าปกตินะฮะมันจะเป็นเขาเรียกประตูล็อกพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะปิดล็อกกึ๊บแล้วก็แอร์ที่ลงมามันจะทำให้ความดันในห้องเนี่ยเป็นแรงดันเป็นบวกที่เรียกว่า positive pressure ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้อากาศไม่เล็ดลอดเข้าไปมีแต่อากาศที่ไม่ดีออกซึ่งมันจะตรงข้ามกับห้องผู้ป่วยโควิดต้องเป็น negative เป็นแรงลบก็คือเขาไม่อยากให้เชื้อโรคออกแพร่ไปสู่คนแต่นี่ต้องเป็นบวกเป็นห้องผ่าตัดเฉพาะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญนะฮะบางทีเนี่ยผ่าตัดในห้องผ่าตัดที่ไม่สะอาดเพียงพอก็มีความเสี่ยงนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการในระหว่างการผ่าตัดก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าของเราจะใช้คุณหมอวิสัญญีแพทย์นะครับคุณหมอดมยานะครับในการที่จะทำให้คนไข้สลบเพราะว่าเคยได้ยินมาคนไข้มาผ่าตัดแก้ไขแล้วเขาบอกว่าครั้งก่อนที่เขาทำเนี่ยตอนผ่าตัดตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเจ็บปวดมากแบบนี้ครับน่ากลัวมากแต่ไม่ต้องที่ยังผ่าตัดอยู่ใช่ครับก็ที่กำลังผ่าตัดอยู่ตื่นขึ้นมาแล้วเขาบอกรู้สึกเจ็บมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใช้วิสัญญีแพทย์เนี่ยมันจะไม่มีตื่นครับจะมีหลับยาวหลับแบบสบายเสร็จปุ๊บพอตื่นมาปุ๊บหลังผ่าก็ตื่นแบบเคลียร์ๆเลยไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวล โอเคค่ะ ไม่ต้องกังวลนะครับใช่มาถึงน้องโอลิฟอย่างน้องโอลิฟนี่ที่บอกว่าไม่ควรจะเกิน350ใช่ไหมฮะน่าจะประมาณสัก300 ซีซีนะครับ300 ซีซีถ้าหากว่าเราประเมินคร่าวๆเนี่ยส่วนใหญ่เลยเคสที่ผมทำจะเป็น300 บวกลบแต่เราไม่ได้ฟิกว่าต้องเท่าไหร่นะฮะสมมุติคนนี้อาจจะชอบแบบอยากเยอะๆหน่อยเราก็สามารถที่จะขยายไซส์ไปให้หน่อยแต่เราก็จะช่วยประเมินว่าถ้ามากกว่านี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะหรือมันอาจจะเกินเนื้อเกินไปแต่บางทีเล็กเกินไปคนไข้มารีเควสเล็กเกินผมก็บอกว่าอย่าเล็กเกินดีกว่าเพราะว่าหลายเคสเนี่ยพอทำแล้วปุ๊บครบ1 ปีผมเริ่มเข้าที่ปุ๊บเขาบอกลุงนี้น่าจะใส่ใหญ่กว่านี้หน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ เรามีภาพขนาดใช่ไหมฮะ ครับผม ภาพขนาดของเดี๋ยวนะครับ นี่เราไล่ตั้งแต่นี่คือ 295 ซี ครั ซี บผม นะฮะน้องโอลิฟดูนะฮะ ว่าอยากจะได้แค่ไหน นี่คือ 300 ซีซีนะครับ มันก็อยู่ที่มาตราส่วนใช่ไหมฮะ ใช่ครับผม กับร่างกายนะ ใช่ ฮะ ครับผม ก็อันนี้อันไหนครับ 335 ครับ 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 คน มา นี้ ตรา ดู ส่วน ทำใหญ่จะเหมือนข ใช่ องคนแรกเลย ครับ อะไรนะ คนคนนี้ดูเหมือนใหญ่แต่ว่าเหมือนของคนแรกที่คุณอาเปิดไปค่ะ โอ้โหนะค ซึ่ รั ง บ ซึ่งที่ผมได้เรียนไปว่าขนาดซีซีอาจจะไม่ใช่ตัวที่บอกว่าจะใหญ่หรือเล็ก ค่ะ มันขึ้นกับความหนาของเนื้อเดิม และความยืดหยุ่นของเนื้อด้วย อืม ใช่ครับ ดังนั้นบางคนเนี่ยอาจจะดูหน้าอกไม่ใหญ่ แต่ด้วยความที่ตัวเขาเล็ก มันก็เลยดูเหมือนใหญ่มาก มันก็คือเป็นสัดส่วนที่ได้เรียนไปครับ มาตราส่วนนะฮะ ครับ นี่ 345 นะครับ ไปดูขนาดใหญ่เลยฮะ 400 ซีซี ครับ นะครับ อันนี้เป็นเคสแก้ก็คือภาพด้านซ้ายมือเนี่ยเขาไปเสริมมานะครับแล้ว อ๋อ จากที่อื่นใช่ครับ แล้วเขาต้องการมาแก้ไข อันนี้แก้ให้เล็กนะฮะ จาก แก้ให้เล็ก 400 เหลือ 350 เหลือ 350 ใช่ นี่ ครับ ทำใหญ่เกินไปก็ไม่ได้ น้อง ใช่ เล็ก ครับ ใหญ่เกินไปก็ไม่ได้ ใหญ่ไป ใหญ่เกิน ใหญ่ ซึ่ง ไป คนนี้เขามีปัญหาด้วยก็คือว่าเขาบอกว่าหน้าอกที่เขาเสริมมาเนี่ยมันห่างมันห่างจะสังเกตว่ามันอยู่ห่างกันแบะออกชี้ออกแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยซิลิโคนมันอยู่ตำแหน่งต่ำด้วยนั่นก็คือมันเหมือน bottom out ก็คือด้านล่างเนี่ยมันป่องแต่ข้างบนมันแฟบเกินห่างและก็แข็งแล้วก็ใหญ่ไป อันนี้เข้ามาปรึกษาแล้วก็ผ่าตัดแก้ไขให้เป็นภาพขวา ซึ่งภาพขวาเนี่ยผมก็ไปทำให้มันชิดมากขึ้น แล้วก็ไปเซตอัพไอตัวของถ้าภาษาแพทย์เรียกว่า inframemory fold ก็คือตัวขอบด้านล่างใหม่ไปเซตอัพไปเย็บให้ใหม่ให้มันอยู่ระดับสูงขึ้น เพื่อให้ตำแหน่งของเนื้อหน้าอกกับปานนมเนี่ยมันอยู่สัมพันธ์กัน แล้วก็ชิดกันแล้วก็ดูนิ่มเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็พยายามที่จะซ่อนแผลให้มันอยู่ในรอยพับพอดี โอ้โห ศิลปะล้วนๆเลยนะฮะ นี่อะไรครับ อันนี้ before เป็น and after เหมือน ครับ กัน before after อันนี้ก็แค่ 295 แต่เพิ่นเนื้อเขามีอยู่บ้าง มันก็เลยดูมีวอลลุ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่า ดู ครับ ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้แก้ ครับ ใช่ อัน ไหม นี้ ฮะ ไม่แก้ครับ อันนี้เป็นเสริมใหม่ ฮะ ครับ แต่อาจจะมีเรื่องของปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อยนิดหน่อยครับ ฮะ หน้าอกหย่อนคล้อยเนี่ยถ้าหย่อนคล้อยเล็กน้อยเราสามารถที่จะเสริมเข้าไปแล้วแก้ปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยได้ แต่ถ้าหากว่าหย่อนคล้อยมากๆนะครับพวกอาจจะเป็นคนที่เคยอ้วนมากแล้วผอมลง คนที่เคยมีบุตรแล้วหน้าอกฝ่อซึ่งเป็นทุกคนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติ หรือคนที่พออายุเยอะขึ้นนะครับแล้วมีปัญหาหย่อนคล้อย พวกนี้จะแก้ปัญหาโดยเสริมอย่างเดียวไม่ได้ อาจจะต้องมีการยกกระชับซึ่งการยกกระชับนี่ต้องคุยกันยาวเลย เพราะว่ามันจะมีแผลเป็นเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะนั่นคือเราต้องตัดเนื้อออกเย็บยกกระชับ หรือบางทีอาจจะต้องยกกระชับด้วยแล้วเสริมร่วมด้วยใช่ครับแต่ว่าถ้าหย่อนน้อยๆไม่ต้องกังวลเราสามารถเสริมเข้าไปมันก็ยกขึ้นมาได้ การผ่าตัดมีกี่ประเภทฮะอย่างที่ถามนี่อาจจะแบบว่ามีบางคนเข้าทางข้างหน้า เข้าทางรักแร้ทางด้านข้างประมาณนี้หรือเปล่าฮะ ใช่ครับผมจริงๆเนี่ยในอดีตคือผมผ่าตัดศัลยกรรมมา 20 ปีละต้องยอมรับว่าในช่วงก่อนนะฮะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมผ่ารักแร้เป็นหลักเลยแต่ด้วยความปัจจุบันเนี่ยนะฮะความนิยมของการผ่ารักแร้ทั่วโลกเนี่ยลดลงไปแล้วเขาไม่นิยมแล้วด้วยความที่เรื่องความสะอาดเรื่องของระยะมันไกลเรื่องของบรายเทคนิคที่ทำให้มันเสียเลือดเยอะนะครับความนิยมปัจจุบันเกิน 80% เขาจะผ่าใต้ราวนมกันละของโลกใช่เพราะว่าเราสามารถที่จะซ่อนแผลอยู่ใต้รอยพับได้แล้วก็การผ่าตัดเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่เสียเลือดน้อยบางเคสนี่แทบจะไม่เสียเลือดเลย1-2 ซีซีอะไรอย่างนี้เลยครับแล้วก็มันจะเห็นชัดเพราะเรามีกล้องที่ส่องเข้าไปแล้วก็เห็นเส้นเลือดทุกเส้นเลยเราเห็นเนื้อทุกจุดตรงไหนเลือดออกเราหยุดเลือดได้ทันทีเพราะฉะนั้นจะไม่เสียเลือดเลยเสียเลือดน้อยมากดีกว่านะครับยกเว้นคนที่มีภาวะเลือดไหลหยุดยากนี่อาจจะเสียเลือดเยอะหน่อยนะฮะซึ่งมันจะด้วยเทคนิคที่มันเขาเรียกว่า mediculous คือมันเทคนิคที่เสียเลือดน้อยบาดเจ็บน้อยเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้มันสะอาดและมีเลือดออกน้อยและทำให้หนกนิ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นดังนั้นคนก็จะผ่าทางใต้ราวนมเป็นหลักจริงๆแล้วมันก็มีรอบปานนมนะครับกำลังจะถามมีรอบปาน ใช่ครับรอบปานนมแต่รอบปานนมนี่ก็ความนิยมน้อยลงเพราะว่า
เราต้องไปกรีดรอบฟันนมอาจจะเป็นครึ่งล่างนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็มีผลเสียตรงที่ว่ามันต้องผ่านท่อน้ำนมอาจจะมีผลบ้างกับคนที่จะให้นมบุตรในอนาคตแล้วมันต้องผ่านการที่มันผ่านท่อน้ำนมในบางครั้งมันไปตัดในท่อน้ำนมคนเรามีแบคทีเรียก็อาจจะทำให้มันปนเปื้อนเชื้อโรคได้หรืออาจจะเสี่ยงกับการชานิดหน่อยเพราะว่ามันต้องผ่านตำแหน่งที่อาจจะรับความรู้สึกนิดนึงครับหรือแม้กระทั่งถ้าคนตัดหนังหน้าท้องด้วยเราก็สามารถที่จะใส่ซิลิโคนจากหน้าท้องขึ้นมาได้เหมือนกันเพื่อไม่ให้มันมีแผลเลยนะครับทีนี้เพนในการผ่าตัดนะครับก็จะมีเรื่องของเหนือกล้ามเนื้อกับใต้กล้ามเนื้อในอดีตก็มีทั้ง2 อย่างปนๆกันเหนือกล้ามเนื้อบ้างใต้กล้ามเนื้อบ้างแต่หลักๆเนี่ยปัจจุบันเขาจะใส่ใต้กล้ามเนื้อกันที่เรียกว่าดูโอเพนนะครับดูโอเพนเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้อยู่ใต้กล้ามเนื้อทั้งหมดจะอยู่ใต้กล้ามเนื้อบางส่วนเพราะกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยมันไม่ได้ปิดทั้งหมดก็คือเป็นวิธีที่เรียกว่าสแตนดาร์ดทั่วโลกใช้ในปัจจุบันนะครับการที่มีกล้ามเนื้อมาหุ้มก็จะทำให้หน้าอกดูเป็นธรรมชาติขึ้นมีเนื้อมาเพิ่มขึ้นไปอีกมาหุ้มทำให้คำได้ขอบวัสดุยากขึ้นไปอีกแล้วก็โอกาสหน้าอกนิ่มก็จะสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าบางคนทำจับไม่รู้เลยใช่ไหมฮะบอกว่าจับไม่รู้เลยว่าทำมาใช่เป็นเพราะว่าไปจับโดนกล้ามเนื้อเนื้อเดิมด้วยใช่ครับเนื้อเดิมที่มันมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อมาหุ้มแล้วก็ซิลิโคนได้คุณภาพหน้าอกค่อนข้างนิ่มบางเคสผมเองเนี่ยคนไข้ผมเองเนี่ยกลับมานี่แทบจะแบบจับไม่รู้เลยว่าอันนี้คือเสริมใช่ครับอย่างของน้องโอลิฟนี่สามารถเป็นไปได้ไหมเอาไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ได้ดูใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวเราต้องนัดกันเข้าไปคุยแล้วก็ไปตรวจแล้วมีตรวจการตรวจเดี๋ยวเราก็จะมีการลองด้วยใส่เสื้อครับนะฮะเราจะมีเสื้อลองไซส์แล้วก็ลองเอาวัสดุเหล่านี้ลองไปสวมดูเพื่อฟิลน้ำหนักที่เกิดขึ้นอย่างน้องโอลิฟอันนี้ต้องถามละลับละล้วงเข้าไปนิดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้รอบอกเท่าไหร่ครับนุ่มเหรอ32 32ค่ะถ้าถาม30หนูไม่มีเลยฮะหนูน่าจะประมาณ30ค่ะ32ก็ได้ค่ะครับมีหน่อยเดี๋ยวดิมันแหมมันต่อรองกันได้มันไม่ใช่จักรนะโอ้ยหนูก็อยากมีกับเขาจะอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมีก็ทราบเนี่ยคุณหมอนั่งอยู่ตรงนี้ไงเราก็ถามแล้วว่าแล้วตอนนี้รอบอกเท่าไหร่ครับอะไรเอค่ะขอบคุณค่ะเอค่ะมีใครตะโกนมาบอกขอบคุณครับเอเลยฮะถ้าครับเอจะเอารอบประมาณ31ได้ไหมรอบอก31ประมาณนั้นค่ะคุณอาครับเอครับเอเอาอย่างนี้พอที่จะประเมินส่วนใหญ่ที่เราเสริมนะครับมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ1 คัพครึ่งแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ตายตัวว่าเราใส่เท่านี้ซีจะเพิ่มเป็นคัพอะไรเพราะมันขึ้นกับแฟกเตอร์อื่นๆด้วยใช่เราต้องใช้วิธีการประเมินเอานะฮะหรือว่ารอบอกเนี่ยบางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงไหนอ้วนผอมหรือรอบฮอร์โมนก็มีผลทำให้หน้าอกมันไม่เท่ากันครับผมอย่างที่ว่าแล้วน้องโอลิฟนี่จะต้องเตรียมตัวก่อนผ่าตัดยังไงการเตรียมตัวก็วันที่เข้าไปปรึกษานะครับเราก็เตรียมอาจจะสามารถที่จะเตรียมภาพมาให้ดูก็ได้ว่าสเปคเราที่บอกว่าใหญ่หรือเล็กเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับใช่แต่ไงก็ตามเนี่ยหลายครั้งคนไข้ก็จะงงว่าอยากได้หน้าอกแบบคนนี้แบบคนไข้เก่าผมคนนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่แค่นิดเดียวแต่เวลาเขาแต่งตัวเขาสามารถที่จะดันทรงได้ครับเวลาที่เราเสริมหน้าอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีวอลลุ่มเข้ามาหน่อยเนี่ยวันไหนที่เราอยากจะแต่งตัวแบบให้ดูเยอะๆนิดนึงเราก็สามารถที่จะโกยหรือดันทรงได้หรือวันไหนอยากแต่งตัวปกติเราก็สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าแบบปกติได้ไม่ต้องดันทรงดังนั้นเนี่ยถ้าบางทีเราเอารูปคนไข้เก่าผมมาปุ๊บอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยอยากคนเนี้ยเราก็อาจจะคิดว่าเขาใส่ใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใหญ่แต่เขาใช้การดันทรงช่วยในบางวันนะฮะก็เอาภาพที่ชอบมาให้ดูอาจจะประมาณนี้หนูอยากใหญ่กว่านี้นิดนึงหรือเล็กกว่านี้นิดนึงชอบทรงประมาณนี้อาจจะช่วยบอกได้หรือถ้าไม่มีไม่เป็นไรเรามีรูปให้ดูหรือว่าจะเอารูปตัวเองที่โกยอยู่แล้วมาให้คุณหมอได้อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะฮะก็เตรียมแค่นี้นะฮะแล้วเราก็เตรียมใจเข้ามาคุยกันแล้วก็วัดฐานใช่พอเสร็จพร้อมนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีวันนัดที่เข้าไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล1 วันเป็นการเจาะเลือดนะครับเช็คสุขภาพแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะครับพ่อของเราเนี่ยจะใช้วิธีการดมยานะครับแล้วเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาจะส่งผลให้คุณหมอดมยาคุณหมอดมยาประเมินว่าโอเคแบบนี้สภาพคุณพร้อมไม่มีโรคประจำตัวอะไรผลเลือดออกมาปกติหมด
ก็นัดวันที่จะผ่าตัดได้เลยนะครับ โอเคค่ะ ซึ่งวันที่ผ่าตัดก็ไม่มีอะไรมากครับงดน้ำอาหาร6ชั่วโมงนะครับถ้าเรามีอาหารเสริมวิตามินอะไรที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเนี่ยแนะนำให้หยุดสัก 1-2 สัปดาห์นะครับหรือมียาประจำอะไรที่ใช้อยู่ที่มันเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาเราว่าเราจะหยุดได้นานเท่าไหร่ แล้วควรจะหยุดก่อนผ่าตัดนานเท่าไหร่ ค่ะ แต่โดยทั่วไปถ้าวัยเสริมหน้าอกเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานี้ ค่ะ ก็ปรึกษาคุณหมอไงคะ ใช่ ครับผมและนอกจากนั้นก็วันผ่าตัดก็พยายามเรียกว่าใส่เสื้อผ้าที่มันถอดออกได้ง่ายเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนกลับบ้านเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าเนี่ยใส่ยากเราใส่อาจจะเป็นชุดนอนนะครับที่เราพร้อมที่จะถอดง่ายๆ แกะจากข้างหน้าอะไรครับเพราะตอนผ่าตัดเสร็จแล้วก็จะใส่กลับคืนให้นะฮะการผ่าตัดก็ใช้เวลาแค่ประมาณ50 นาทีถึง1 ชั่วโมง อ๋อเหรอแป๊บเดียว ใช่ครับช่วงเวลาที่เราหลับนะครับก็คือแต่ไม่รวมช่วงเวลาที่เตรียมนะฮะช่วงเวลาที่เตรียมก่อนเข้าผ่าตัดก็ทำความสะอาดนู่นนี่ก็ใช้เวลานิดนึงแต่ช่วงที่เราผ่าตัดเนี่ยอาจจะสัก50 นาทีพอผ่าเสร็จปุ๊บคุณหมอดมยาก็ให้เราตื่นหลับแบบสมูทสบายพอตื่นปุ๊บก็อยู่ในที่เรียกว่าห้องพักฟื้นห้องพักฟื้นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญดูแลว่าสภาพของหัวใจความดันเราปกติดีไหมพอดูทุกอย่างผ่านเรียบร้อยดีกลับบ้านได้ โอเคค่ะ คุณหมอพูดซะผมอยากทำเลยนะเนี่ย เราไปเลยค่ะคุณหมอ ไปเลยไหม ยังสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วถ้าสนใจที่จะเข้าไปติดต่อหมอสองมีช่องทางในการติดต่อยังไงฮะ ครับผมก็สามารถจะมาปรึกษาก่อนได้ทำหรือไม่ทำไม่เป็นไรผมยินดีที่จะให้ความรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกเรื่องศัลยกรรมอะไรก็ได้ก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับสามารถที่อาจจะเข้าไปดูก่อนในเบื้องต้นที่เพจของผมนะครับก็เพจนพรัตน์คอสเมติกคลินิกนะครับนพรัตน์คอสเมติกคลินิกก็เป็นเพจในนั้นก็มีภาพรีวิวเสริมหน้าอกรีวิวต่างๆนะครับอินบ็อกเข้าไปถามได้หรืออาจจะเป็น Line แอดนะครับก็คือแอด ncc66 นะครับแอด ncc66 เนี่ยก็จะมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะโทรสอบถามนะครับก็โทรที่ 0896990666ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายตลอดเวลาทั้งในFacebook Page เองเนี่ยก็จะมีคนคอยอินบอกแทบจะเกือบตลอดเวลาเกือบทันทีนะฮะรวมถึง LINE ก็จะมีคนคอยตอบดังนั้นเนี่ยทั้งก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดเราจะมีคนคอยดูแลให้คำปรึกษาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับและปัจจุบันที่ผ่านมาดีกว่ามันมีปัญหาเรื่องของโควิดนะครับเราก็มีปรึกษาออนไลน์ซึ่งง่ายมากๆครับก็นัดวันมาเลยเดี๋ยวเขาจะวิดีโอคอลไปนะฮะเราก็จะคุยกันออนไลน์อยู่ต่างประเทศอะไรใช้กันเยอะมากครับตอนนี้ใช่ครับอยู่ต่างประเทศมาอยากปรึกษาคุณหมอวันนี้เวลานี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ระหว่างเคสผ่าตัดผมหรือระหว่างที่ผมตรวจคนไข้เสร็จก็อาจจะมานั่งวิดีโอคอลคุยกันในเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ามาปรึกษาจริง โอ้โหไฮเทคมากๆขออนุญาตถามในฐานะผู้บริโภคนะฮะประชาชนคนหนึ่งว่าเวลาเราจะเลือกที่จะไปใช้บริการของแพทย์คนไหนเนี่ยฮะเราควรจะตรวจสอบแพทย์คนนั้นๆได้หรือไม่อย่างไรครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยครับและควรทำนะครับคือผู้บริโภคเองเนี่ยคนไข้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรู้ชื่อนามสกุลของแพทย์ท่านนั้นๆนะครับไม่ใช่ว่าผ่าที่นี่แหละคุณหมอคนไหนมาผ่าให้เราก็ไม่รู้ไม่ได้เราต้องรู้นะครับดังนั้นเอาชื่อนามสกุลแพทย์ที่สะกดถูกต้องนะครับไปเสิร์ชในเว็บแพทยสภานะครับง่ายมากเลยครับถ้าลองเสิร์ชดูนะฮะก็เข้าไปพิมพ์คำว่าแพทยสภานะฮะใน Google มันก็จะขึ้นมาว่าตรวจสอบแพทย์เขามีช่องให้เลยในหน้าแรกเลยครับแล้วก็เอาชื่อนามสกุลที่ถูกต้องไปพิมพ์แล้วก็ค้นหาแพทย์ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้าต่อไปจะมีชื่อแพทย์ว่าจบแพทย์ปีไหนจบจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเขียนว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไหนนะครับซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ทำอย่างของผมเองเนี่ยก็จะเรียนมาทั้งหมดที่เรียกว่า12 ปีก็คือจบหมอ6 ปีนะครับและมาเรียนศัลยกรรมทั่วไป4 ปีศัลยกรรมแต่งอีก2 ปีก็เป็น12 ปีเขาก็จะมีเขียนเลยว่าจบศัลยศาสตร์ทั่วไปจบศัลยศาสตร์ตกแต่งอันนี้เขาเรียกว่าวุฒิบัตรอันนี้ถึงจะเรียกว่าแพทย์เฉพาะทางที่ว่าจบจริงๆครับใช่ครับซึ่งบางทีเนี่ยเราเข้าไปนอกจากบางทีไม่เจอชื่อหรืออาจจะเข้าไปปุ๊บอาจจะเป็นแพทย์ที่ไม่ได้จบเฉพาะทางก็มีเหมือนกันอันนี้สำคัญนะครับพวกเราได้เคยอ่านข่าวหรือว่าทราบข่าวของคนที่ไปเจอหมอปลอมเหลือเชื่อมากหมอปลอมนะน้องโอลิฟหมอปลอมก็ไปทำกับเขาแล้วโอ้ใช่หมอทำออกมาปรากฏว่าโอ้ยมีปัญหาอะไรมากมายอันนี้การตรวจสอบหมอแต่ละท่านที่เราจะไปใช้บริการสำคัญมากๆตามที่คุณหมอบอกนะฮะเข้าไปที่แพทยสภาแล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยตรวจเช็คเลยว่าหมอคนนั้นเป็นหมอ
แพทย์จริงหรือไม่ ใช่ครับเขาก็จะเขียนเลยว่าวุฒิบัตรศัลยศาสตร์ตกแต่ง อ่า ครับ วุฒิบัตรศัลยศาสตร์ตกแต่ง นะครับ นะฮะ ก็จะมีวงเล็บ จำคำนี้ ด้วย ไนะ plastic surgery อันนี้ชัดเลยชัด ครับ เล ผ ย ม ศัลยกรรมพลาสติกนะครับช่องทางในการติดต่อเราขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วสำหรับท่านที่จดไม่ทันก็รีไวด์กลับมาดูได้ความที่มันเป็นออนไลน์นะฮะกลับมาดูได้แล้วก็มาร์กเอาไว้เลยหรือว่าจะแคปเจอร์หน้าจอไว้เลยก็ย่อมที่จะได้เช่นเดียวกันสำหรับท่านที่สงสัยอะไรจะคอมเมนต์อะไรก็เนี่ยฮะใต้คลิปของเราตรงนี้ได้เลยคอมเมนต์เข้ามาจะสอบถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้ถ้าเราสามารถที่จะตอบได้นะฮะก็แน่นอนว่าเรื่องราวอย่างนี้มันจะต้องปรึกษาหารือกับคุณหมอให้ได้รู้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจทำจริงใช่ไหมฮะไปดูสภาพนะฮะโดยเฉพาะห้องผ่าตัดของคุณหมอเนี่ยผมไปดูมาแล้วสุดยอดจริงๆอันนี้คือสะอาดหมดจด คือห้องไร้เชื้อโรคด้วยประการทั้งปวงนะฮะอย่างโอลิฟเนี่ยคิดว่าจะนัดคุยกันเมื่อไหร่ ก็ นะ นั้นค่ะ ก็คุยจนนี้เลยค่ะคุณน้า นี่คุยกันเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ไหม ใช่ ครับ ก็ตอนแรกว่าจะต้องเข้าไปนั่นจะปรึกษาใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เจอแล้วหนูก็คุยแล้วหนูก็ทำค่ะทุกคนหนูทำ ทำเลย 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 ทำที่นี่เลย ทำเลยทำนม ทำแล้วถ้าแล้วจะทำจมูกด้วยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องจมูกนี่เฉพาะ ใช่ เรื่องหน้าอกนะฮะ ค่ะ แล้วถ้าอาจจะเอากล้องไปถ่ายทำตอนที่คุณหมอผ่าตัดนี่น้องโอลิฟจะโอเคไหมฮะ โอเคเพราะว่าลิฟจะทำทุกคนลิฟจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าลิฟท เรารู้แล้วโอเคเปิดเผยนะฮะจะบอกให้ทุกคนได้รู้เลยว่าโอลิฟทำหน้าอก ใช่ โอเคหมายความว่าอนุญาต ำอนุญาตค่ะคุณน้า อาจจะเอากล้องเข้าไปถ่าย ได้ ก็ขออนุญาตคุณหมอด้วย เรา ได้ เอากล้อง ครับ เข้าไปถ่ายได้ใช่ไหมฮะ ได้ครับ เอาละครับ เราจะติดตามการทำสวยของคุณโอลิฟนะฮะแล้วคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรว่าเธอเปลี่ยนไปยังไงแค่ไหนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะโดยเฉพาะคุณหมอวันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราได้ดีเป็นอย่างมากครับแล้วก็น้องโอลิฟชีวิตก็ให้ไปได้ดีๆแล้ว ก็น้าแบบไปดีๆอย่างนี้ ดีๆ ไปได้ดีๆไปได้ดีๆแล้วก็พูดให้มันชัดๆกว่านี้หน่อย พูดชัดๆค่ะ โอเคครับ นี่นะครับคุณโอลิฟครับแล้วก็หมอสองครับคุณอรัญญาอภัยโสและนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แฟนรายการตี10 Day นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตี10 Day ค่ะ